ผมคิดว่าคนเราเวลาเดินทางไปนานๆก็จะเริ่มติดโรคอะไรบางอย่างและโรคที่หมายถึงนั่นก็คือโรคที่อยากเดินทางไปให้ไกลขึ้นผมเริ่มดูแผนที่และหาวิธีที่จะออกไปซึ่งบางครั้งก็พบวิธีที่ถูกใจและไม่ถูกใจและผมก็พบจุดหมายที่ตั้งอยู่ในประเทศจีนกับชื่อแชงกรีล่าที่ได้ยินมานานและดูพอจะเป็นหมุดหมายที่ให้ผมได้ออกเดินทางต่อในครั้งนี้เส้นทางเดิมในระหว่างเดินทางออกจากบ้านอีกตามเคยแต่ที่แปลกไปจากเดิมคือผมรู้สึกเป็นไข้แบบที่ไม่ได้เป็นมานานแล้วออกมาจากบ้านไม่คิดว่าจะไข้ขึ้นขี่มาชั่วโมงแล้วโหปวดหัวไปหมดเมื่อคืนสงสัยวิโดนอะไรมาตามต้องกินไข้ตั้งแต่วันแรกผมเริ่มออกเดินทางจากบ้านของตัวเองที่ชลบุรีและปักหมุดหมายพักเบรกไว้ที่จังหวัดพิษณุโลกและที่ผมทำแบบนั้นก็มักจะเป็นการได้แวะพบปะกับผู้คนในท้องที่ที่เราได้รู้จักซึ่งบางครั้งเราก็ได้พบกันในระหว่างทางและคิดว่าสักวันถ้าได้ผ่านไปบ้านเขาก็จะแวะไปเยี่ยมทุกคนและนี่คงเป็นวิธีการเดินทางที่ได้ผ่านอะไรมามากพอสมควรแล้วกับความรู้สึกที่เหมือนกับว่าตัวเองจะมีเพื่อนอยู่ทุกจังหวัดเป็นไงสบายดีคือแม่กำปองนานมากเลยเนาะ5 ปีแล้วใช่นานมากวันนี้เรารู้จักกันมา5 ปีแล้วเหรอ นั่นแหละดิเนาะเวลาดูเหมือนไวไหมไวเหมือนเพิ่งรู้จักกันเองนะใช่ที่สั่งมาแค่2 อย่างมีอะไรนะปลาคังผัดชากับไก่บ้านเนี่ยตัวไก่บ้านไม่ได้ธรรมดาไปฮะเดี๋ยวเสียชื่อผมเสียชื่อร้านนี้นะผมดังเรื่องปลาแม่น้ำตอนนี้มีไฮไลท์ของผมอยู่ก็คือปลาเบี้ยวปลาน้ำเงินชูชีปลาเบี้ยวให้เขาหน่อยกินสดหรือทอดแต่ถ้าผมคนกินปลาส่วนใหญ่จะแนะนำให้กินสดเพราะมันได้เท็กเจอร์ของเนื้อมันผมต้องกินสดแล้วล่ะพูดสดเดี๋ยวชูชีปลาเบี้ยวธรรมดาไปไม่เอาชูชีปลาน้ำเงินไม่ได้เลยแล้วก็เอาต้มยำพี่กินไหมกินครับกินเอาต้มยำปลาขาวมาให้เขาหน่อยปลาลากกล้วยทอดมาแซ่บแห้งไม่ต้องใส่ไวๆกินหน่อยดีกว่าเคยกินไวๆเส้นแห้งยังครับมาที่สันโลกเอาแค่เส้นแห้งเอาใส่เส้นไวใส่เส้นไวเขาเอาแค่นี้ก่อนหอมกรอบอร่อยผมมักจะรู้สึกว่าตัวเองเพิ่งจะเคยได้ออกเดินทางมาไม่นานเพราะก็ยังไม่รู้จักโลกเท่าที่ควรจะได้รู้จักแต่พอหันมามองกับผู้คนที่ได้ผ่านเข้ามามันก็ย้ำเตือนว่าเวลาบนโลกผ่านไปนานพอสมควรแล้วทุกอย่างถึงเป็นแบบนี้ในเวลานี้จำครั้งแรกเนี่ยได้ไหมที่เราถ่ายรูปคู่อ่ะมีงานบอกว่าไงวะที่ถ่ายที่เมย่าเนาะขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเบนเดี๋ยววันหนึ่งเบนดังแน่นอนเดี๋ยวถ่ายไม่ถึงจำได้ใช่ไหมรูปนี้ถ้าเป็นงานศิลปะก็คือประมูลได้แหละรูปแรกประมูลได้ละเอาจริงเนาะเราถ่ายไว้แต่รูปนั้นอยู่ในความทรงจำเสียงของผู้คนที่ดีใจไปกับผมและคำอวยพรในการเดินทางไกลมันเป็นสิ่งที่ช่วยย้ำเตือนว่าการเดินทางที่ผ่านมาไม่เคยสูญเปล่ากับผลลัพธ์ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่เชื่อมั่นว่าเราจะเป็นใครก็ได้ถ้าเราเชื่อในเส้นทางและการกระทำของตัวเอง
นี่คือทริปออกเดินทางไกลที่จะมีกิโลเมตรไม่ต่ำกว่า 5,000 กิโลซึ่งผมคิดว่านี่น่าจะเป็นทริปที่ไกลที่สุดในเวลานี้ของผมไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมรู้สึกอยากขี่รถไปให้ไกลมากขึ้นเรื่อยๆบางครั้งจะให้ลองบินไปถึงที่หมายเลยก็รู้สึกห่อเหี่ยวไม่เหมือนกับได้ขี่รถออกจากบ้านไปเองซึ่งนั่นก็ทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยกับรสนิยมของตัวเองในทุกวันนี้ผมออกเดินทางเข้าสู่ภาคเหนือของประเทศไทยโดยปักหมุดไว้ที่ด่านพรมแดนเชียงของจังหวัดเชียงรายกับการข้ามไปลาวก่อนเป็นอันดับแรกซึ่งนี่คงเป็นระยะทาง 1,000 กิโลเมตรแรกก่อนจะออกจากประเทศไทยรู้สึกว่าปีนี้ผมจะเดินทางเข้าไปยังประเทศลาวค่อนข้างที่จะบ่อยแต่ประตูด่านเชียงของก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินทางมาและก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสเชียงของและได้รู้ว่าที่นี่มีบรรยากาศที่ชิลขนาดไหนถ้าให้นิยามที่นี่คงจะคล้ายๆเชียงคานในแบบที่ไม่มีตลาดเรียบง่ายกว่าและสงบจนน่าอยู่ผมมองข้ามแม่น้ำโขงไปยังประเทศลาวความรู้สึกตื่นเต้นไม่มีอยู่อีกแล้วในบริเวณนี้การสัมผัสลาวคล้ายกับการอยู่ประเทศของตัวเองและผมใฝ่หาที่จะได้ไปให้ไกลมากกว่านั้นผมมองข้ามไปยังดินแดนมังกรที่รออยู่ข้างหน้าประเทศจีนเป็นอะไรที่ดำมืดสำหรับผมแผนที่ของจีนยังคงเป็นสีดำในสมองของผมเสมอมาและนั่นเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเดินทางไปทำความเข้าใจจนแผนที่ของจีนในสมองของผมนั้นจะสว่างขึ้นบ้างตอนนี้ก็มาถึงริมโขงแล้วเตรียมจะเดินทางวันพรุ่งนี้ซึ่งวันพรุ่งนี้เราก็จะแว้นแบบผ่านลาวเกือบถึงจีนก็นอนที่ลาวก่อนสักคืนนะแล้วก็ค่อยเข้าจีนกันยาวๆมาถึงนี่ก็เกือบ1,000 กิโลเหมือนกันนะเชียงของใช้ได้เอกสารถูกเตรียมมาเรียบร้อยผ่านทีมงานมืออาชีพการเข้าไปยังประเทศจีนนั้นจำเป็นต้องผ่านคณะทัวร์และไกด์จากประเทศจีนนี่เป็นการเข้าประเทศด้วยรถมอเตอร์ไซค์แบบไม่มีข้อแม้นั่นจึงทำให้ผมได้วนกลับมาใช้บริการของพี่ชายทีมอินดี้ฟาเธอร์ที่เริ่มจัดการเอกสารให้ผมตั้งแต่เข้ามายังประเทศลาวโอ้พี่ชายเจ้าเก่าพาเข้ามาลาว เป็นไงบ้างเว้ย เดี๋ยวทริปนี้คือพี่พาไปจีนเลยนะ ไปจีนเราก็ผ่าน คือปกติเราเข้าจีนเนี่ยพี่เราไม่เดินทางผ่านทัวร์นี่เป็นไปไม่ได้ อย่างลาวไปเวียดนามไปได้อย่างเงี้ยแต่จีนเขาก็มีอะไรของเขาที่แบบไม่เหมือนใครอยู่แล้วไงใช่ไหม ครับ ใบขับขี่เขาก็ไม่ได้ใช้ของเราได้ไงอย่างใบสมาร์ทการ์ดเราจะไปบาหลีไปอินโดอาเซียนเราขี่ได้หมดไง วันนี้เรานอนลาวก่อน เราต้องนอนหน้าด่านเนาะ เมื เมืองบ่อเต็นอ่ะ อ๋อแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเข้าจีนกัน เช้าเลยไปทำเรื่อง เพราะว่าเรารถเราเข้าไปก็ต้องไปเราต้องไปอบรมใบขับขี่เราไปขี่จีนแบบชั่วคราว อ๋อเพราะที่นี่เขาไม่ได้ MOU กับใครนะก็คือเราก็ทำแบบขี่ใหม่ตรงนั้นเลย ใช่ถูกต้อง ชั่ว โ คราวจะว่าแค่นี้ใช้แค่นี้แล้วกลับมาแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้ว อ้โหขอไปดู GS หน่อยนะพี่นะนี่เวลาพี่ในทริปนี่เขามา GS กันหมดเลยนะเนี่ยนี่คนนี้นี่ GS Trophy นะครับ ไหนนี่ สามไม่บอกใครนะเนี่ย โอ้ไม่บอกเลยนะโอ้เด็กเยอะมากที่นี่เยอะมากสบายดีน้องตกใจคือเด็กที่ลาวเนี่ยเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเนาะเขาเห็นว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เดินทางเนี่ยเขาจะชอบบ๊ายบายกันมากเลยเมื่อกี้ก็คือบ๊ายบายมาทั้งทางแต่ถ้าบ๊ายบายไปด้วยแล้วมันถ่ายไม่ได้เหมือนกับว่าเห็นภาพสารคดีบ้านเราสมัยก่อนคล้ายๆอย่างนั้นเลย
รอบนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเตรียมเสื้ออากาศและหมวกกันน็อกมาแบบรัดกุมมากกว่าครั้งไหนๆเพราะการเดินทางที่ยาวไกลและเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลายคนแนะนำผมด้วยความหวังดีในการขับขี่มาตลอดและตัวผมเองก็ไม่คิดจะปฏิเสธความหวังดีเหล่านั้นเพราะการรับข้อมูลที่ดีมานั้นก็ถือเป็นการเติบโตอย่างหนึ่งของชีวิตในช่วงเวลาที่เราได้มีโอกาสออกเดินทางค้นหาชีวิตในช่วงวัยหนุ่มการรักษาตัวไว้ให้พร้อมเสมอนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆของการออกเดินทางเป็นครั้งแรกที่หมาเห็นหน้าเราแล้วตกใจขนาดนี้นะไปได้ไงมีอะไรให้กินนะนี่อะไรเนี่ยดูนะเนี่ยมีอะไรกินนะเนี่ยหลอกตบหน้าดื้อนะว้ายฮัลโหลแหมหมาแล้วเราสรรพสัตว์เยอะใช้ได้แถวนี้อะไรนะแพะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยทำไมจะกลัวคนอะไรนะเดี๋ยวเราไม่ขุดกันว่างั้นแหละเราไม่ขุดกันใช่ไหมลูกเพิ่งจะเข้ามาลาวเองหนาวเฉยเลยคือตอนนี้ใส่เสื้อมา1 ตัวเป็นเสื้อกาดแล้วก็หนาวใส่คลุมอีกตัวนะคลุมทับไปเลยของโคลาเทคหนาวจริงๆตอนแรกคิดว่าแบบไปถึงจีนไปอะไรก่อนแล้วถึงจะหนาวแต่เมื่อกี้ขี่มาสะดุ้งเลยเราใส่เสื้อแบบซัมเมอร์มาได้แหละลงไปอีกชั้นชีวิตได้เวลาเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศจีนซึ่งแน่นอนว่าพอเข้าสู่เส้นทางในประเทศลาวแล้วเราก็จะได้พบกับทางลูกรังและถนนในแบบที่คาดไม่ถึงผมไม่ได้แลกเงินกีบเข้ามาแม้แต่น้อยเพราะที่นี่ในเวลานี้ก็สามารถใช้เงินไทยได้และเป้าหมายที่แท้จริงก็คือประเทศถัดไปผมไม่รู้ว่าตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ยังไงจากคนที่แค่อยากนั่งรถไฟไปกาญจนบุรีเริ่มกลายเป็นคนที่อยากจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามประเทศไปเรื่อยๆนั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันความคิดที่ว่าเราไม่อาจคาดเดาความคิดของตัวเองในอนาคตได้มาตรงประตูนี้แอบงงเหมือนกันนะเนี่ยคือมันเป็นด่านข้ามชายแดนเลยแต่ไม่ใช่นะน่าจะไม่ใช่จะลองถามคนแถวนี้ว่าใช่หรือเปล่าถามพี่เจ้าหน้าที่ดูที่เขาจะให้เราถ่ายเปล่าเรื่องนี้มันคืออะไรสบายดีตรงนี้ข้ามไปยังไม่ใช่จีนเนาะอ๋อคือขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามไปได้บอกอ๋อก็คือขี่ข้ามเข้าไปตรงนู้นเนาะขอบใจร้ายเด้อเอาไปทางนู้นนะอ๋อก็ขี่ไปทางตรงนี้เลยผมคิดว่าป้ายภาษาจีนเริ่มจะมีให้เห็นเยอะขึ้นในเส้นทางรถบรรทุกจำนวนมากกับถนนที่พังน่าจะเป็นสัญญาณขนส่งระหว่างประเทศได้อย่างชัดเจนฝุ่นที่คลุ้งไปทั่วบริเวณเป็นบรรยากาศคึกครื้นของชายแดนที่ไม่ได้น่าอยู่เท่าไหร่นักและผมก็เดินทางมายังจุดที่น่าจะเป็นสถานีรถไฟบ่อเต็นจุดที่จะเชื่อมไปยังประเทศจีนข้างหน้าสำหรับใครที่อยากจะเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงก็คงจะใช้เส้นทางนี้กันแต่ก็แปลกสำหรับคนที่เริ่มเดินทางด้วยรถไฟอย่างผมกลับอยากจะเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลยในเวลานี้ซึ่งสุดท้ายแล้วผมก็ขี่รถมายังชายแดนบ่อเต็นจนได้ในข้างหน้าอีกไม่กี่ก้าวเราจะเหยียบเข้าไปยังประเทศจีนแต่สิ่งที่แปลกตาสำหรับผมก็คงจะเป็นบริเวณของบ่อเต็นที่ดูจะเจริญตาไปด้วยตึกสูงใหญ่ซึ่งก็คงไม่แปลกเพราะที่นี่อยู่ติดประเทศจีนประเทศที่เป็นอีกหนึ่งมหาอำนาจในเวลานี้และในแผนเราควรจะหยุดค้างที่นี่ก่อนสักคืนเพื่อเตรียมตัวและเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยสำหรับข้ามชายแดนในวันพรุ่งนี้เดินทางมาถึงบ่อเต็นครับพรุ่งนี้ก็ข้ามจากชายแดนลาวนี่ข้ามไปจีนแล้วแต่ว่าก็ต้องข้ามไปตั้งแต่เช้าตรู่นะเพราะว่าต้องไปทำใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่จีนเขาไม่ได้ MOU กับใครเราก็ต้องทำใบขับขี่ใหม่อะไรหมดเลยวันนี้ก็นอนแชร์ห้องกับพี่ชายไปประหยัด ก็มันถือว่าเป็นทริปที่ถือว่ามาผ่านทัวร์แต่ก็เหมือนกับมาเจอเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยคือสบายๆถ้าเราไม่ทำผ่านทัวร์
แล้วก็ข้ามไปไม่ได้อีกคือจะแบบขี่รถยื่นพาสปอร์ตไปเรื่อยๆก็ไม่ได้นะนี่ก็จะทำให้เราได้ไปถึงแชงในวิธีที่ไม่ต้องเปลืองเงินเกินค่อยๆเกาะกลุ่มเข้าไปแล้วก็ไปถึงยังที่หมายที่เราต้องการโอ้ยปวดหลังภาพของเมืองชายแดนเต็มไปด้วยตึกสูงใหญ่ภาษาจีนดูเหมือนว่าจะถูกใช้มากกว่าภาษาลาวในบริเวณนี้ร้านอาหารการกินเริ่มเปลี่ยนไปต่างจากใจกลางประเทศลาวผมรู้สึกได้กลิ่นอายของการผจญภัยครั้งใหม่กับการที่จะเดินทางเข้าสู่ประเทศจีนและได้รู้จักคนจีนที่แท้จริงเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาเที่ยวบ้านเรานั้นก็คงจะแตกต่างออกไปคล้ายกับนักท่องเที่ยวบ้านเราที่ส่วนมากเมื่อออกไปเที่ยวต่างประเทศก็มีเสียงดังและเฮฮาไม่ต่างไปจากประเทศอื่นๆเพราะแบบนั้นเองการได้เดินทางไปพบกับผู้คนในพื้นที่ของเขานั่นถึงจะเรียกตัวตนที่แท้จริงของผู้คนเหล่านั้นออกมาได้มากที่สุดเมืองนี้นี่มันเป็นเดินมาเมื่อกี้มันเหมือนมีร้านค้าบริการผู้หญิงประมาณหนึ่งนะ ใช่ไหมพี่ใช่ไหม เพราะมันเป็นเมืองที่เขามีคาสิโนไงมันก็ต้องมีเรื่องพวกนี้ด้วยแหละนวดสเปเชียลมาสซาจ สเปเชียลนวดใช่ไหม แต่คงไม่ได้นวดสะกิดปุ๊บก็ เป็นไงพี่ ก็นวดเลย ก็นวดเลย เรานวดเขา เรานวดเขาเหรอ เรานวดเขาดิ ก็คือแบบเมื่อกี้เดินไปแล้วเห็นว่ามีหลายร้านไงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยย่านนี้มันเป็นย่านที่เหมือนคนจีนเขาเข้ามาน่าจะเข้ามาทำที่ประเทศลาวนี่ใช่ไหม ใช่ครับ น่าจะเป็นคนจีนส่วนใหญ่เลยนะเป็นว่า ใช่ผมว่าโอนเนอร์ที่เนี่ยเป็นคนจีนหมดเลยอย่างร้านอาหารเรากินนี่ต้องของจีน อ๋อเจ้าของในส่วนใหญ่เป็นคนจีนใช่ไหมพี่แต่ ใช่ คนที่เป็นลูกจ้างในส่วนใหญ่เป็นคนลาว คนลาวเลย อ๋อ คนแถวนี้แหละ เออ แล้วมาง่ายนะ อืม นั่งรถไฟฟ้าจากหลวงพระบางอะไรมาได้หมด อ๋อรถไฟฟ้ามาถึงนี่เนาะ ถึงก็ที่เราไปแวะถ่ายรูปกันนะ เห็นอยู่ว่ารถ สถานี สถานีเนาะ ใช่ ที่นี่คือเมืองอะไรนะ เมืองบ่อเต็น บ่อเต้น บ่อเต็นแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นคนไทยเรียกบ่อหานตรงนี้ บ่ บ่ อ อ หาน เต็นแต่คนจีนเขาจะออกเสียงเป็นโม่หาน อ๋อ เราก็จะไปพรุ่งนี้แล้วล่ะเพราะว่าเราต้องข้ามด่านไปอะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปตรวจสภาพ พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงอะพี่ชายไปถึงตรงหน้าด่านกี่โมง 7 โมง โอเค เราตื่น7 โมงใช่ไหมเราต้องตื่นก่อนนั้น7 โมงกินข้าวแล้วก็7 โมงครึ่งเราต้องล้อมหมุนแล้ว โค เราต้องรีบไปแย่งคิวรถพวกรถเทรลเลอร์ งั้นเดี๋ยวเบนไปนอนก่อนแล้วพี่ชายก็นวดไปก่อนแล้วอะไรกันเราค่อยเจอกันทีหลัง ก็ดีนะเดี๋ยวพี่ไปด้วยก่อน โอเคงั้นเจอกัน ก็ได้ไม่เป็นไรกำลังเมื่อยเลย ปล่อยพี่ชายนวดไปก่อนนะฮะ จะบอกว่าไม่ได้นอนเลยทั้งคืนนะพี่ ลงสี เปล่าพี่กลไง ก็ลงสีไง โรงสี อ๋อ มันเสียงเหมือนแบบ สีข้าว แล้วบางทีมันเสียงมันคล้ายๆเหมือนโต๊ะไม้เลื่อนบนพื้นกระเบื้องอะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วบางครั้งแบบมันเป็นเสียงเหมือนแผ่นเสียงตกล่อง มันเงียบไปแล้วนะ แล้วเราตกลงมาแบบโอ้แต่เราอยู่ร่วมกันไม่ได้อะพี่ ต้องแยกย้าย และแล้วก็ถึงรุ่งเช้าที่จะเดินทางเข้าสู่ประเทศจีน ถึงแม้ผมจะนอนไม่พอเท่าไหร่ในเสียงกรนของพี่ชาย แต่ความรู้สึกอยากออกเดินทางก็พร้อมเหมือนกับทุกๆ คนในทริป รถมอเตอร์ไซค์มากมายจากประเทศไทย พร้อมที่จะเดินทางเข้าสู่ประเทศจีนแล้ว ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลารอการทำเอกสารข้ามไปยังประเทศจีน ซึ่งประเทศนี้ค่อนข้างจะมีกฎยุ่งยากพอสมควรนะ
ราะว่าเขา ยังเป็นพี่ปองเขาเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมจีนตอนนี้ สปปลาวยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ครับ อ๋อคือเวลาจะเข้านักเดินทางนี่เข้ายากไหมพี่จีนเนี่ย จีนนี่ยิ่งยากเลยครับเราต้องไปสอบใบขับขี่ชั่วคราว อ๋อ เพื่อใช้ในการขี่มอเตอร์ไซค์ที่ประเทศจีนด้วย พี่ปองเคยเข้าไว้บ้างยัง ยังไม่เคยทำมอเตอร์ไซค์นะเคยไปแต่รถยน เค ต์ ยไปแต่รถยนต์ แต่ว่าอันนี้มอเตอร์ไซค์ครั้งแรก จะยุ่งยากกว่าเยอะ เนาะคือกว่าจะเข้าเนี่ยมานั่งรอทำอะไร นี่ขนาดเป็นกรุ๊ปทัวร์เคลียร์ล่วงหน้าแล้วนะมี เนาะ จ่าย คือเคลียร์ลงหน้าถ้าเกิดมาเองมาเพียวๆเดี่ยวๆนี่น่าจะเป็นไป น่า ไม่ จะ ได้ เหนื่อยครับ น่าจะเหนื่อยมาก น่าจะเหนื่อย และแล้วผมก็ตามคณะของคนไทยเข้ามายังประเทศจีนจนได้ นี่อาจไม่ใช่วิธีที่ผมชอบที่สุด แต่ก็เป็นวิธีเดียวในเวลานี้ที่ผมสามารถทำได้ ตรงนี้เรารออะไรบ้างครับพี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2นะคะ ตรงนี้ คนที่เหลือนะครับทุกท่านนะครับขอรวมตัวขอเก็บพาสป เดี๋ อ ยว ร์ต ทุ ห ก น่อย คน ครับ นะคือทำวีซ่าไว้ให้หมดแล้วทุกคนขึ้นไปเซ็นอย่างเดียว อ๋อ แต่ของพี่กับพี่ปายพี่ไปทำมาจากเชียงใหม่แล้ว อ๋อ ว่าพี่เขาออกกันบ่อย ครับครับ พี่ก็ทำแบบติดเล่มไว้ ฮะ อันนี้คือเรียกว่าวีซ่าหน้าด่านนะ อ๋อ อันนี้คือคัสตอมเนาะ ใช่ใช่ใช่แล้วเราต้องขึ้นเบนต้องขึ้นไป อ๋อ กับพวกนี่ดูแลของให้เขา ก็ให้พี่เป็นไกด์ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ พี่ชื่ออะไรครับพี่ ชื่ออาวุธครับ อาวุธ ชื่อไทยชื่ออาวุธครับ อาวุธชื่ออาวุธ เรียบอาวุธ อาวุธอ๋อ อุปกรณ์ป้องกันตัว อาวุธ เขาคืออาวุธของเรา พูดไทยพูดไทย เก่งจัง นี่เช็ดจอนดูตัว ก็ต้องเอากระเป๋าเข้ามาให้พี่จีนเขาตรวจก่อนนะ ทุกใบทุกอย่างต้องตรวจเช็ค ถือว่าเป็นประเทศที่เข้มงวดพอสมควร 但是你在使用的过程中一定要注意啊，我们那个一些规定，有些地域有些东西就是还是很限制规矩的，不要乱整，好吧？好，行吧。 ดีนะเรามีไกด์จีนมาด้วยก็เลยผ่านมาฉลุย เพราะว่าไม่งั้นน่ะปัญหาเกิดเขาจะอาจจะยึดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะจากที่ฟังมาเราก็ต้องวางแผนกันนิดนึงอุปกรณ์เราค่อนข้างเยอะนะ มีโดรนมีอะไรด้วย ก็มันเป็นสิ่งล่อตาล่อใจของ Immigration ทุกประเทศอยู่แล้วคือเขายึดกันบ่อยๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกฎหรือยังไงนะที่ว่ายึดได้หรือไม่ได้อะไรไง แต่ก็ถ้ามีไกด์มาช่วยก็เราก็จะผ่านตรงนี้ง่ายหน่อยแล้วก็ประเทศนี้เราก็ต้องมีทัวร์มีไกด์ข้ามไปเพราะไม่งั้นก็อาจจะไม่สามารถ ขึ้ ข้าม น ไป บันได ได้ แล้วก็ตรงไปเลยค่ะ อยู่ขวามือนะคะ ได้ครับผม นี่ก็เป็นพี่ไกด์คนจีนนี่พี่ไกด์คนจีนแล้วพี่ชื่ออะไรครับพี่ ชื่อดาวค่ะยินดี ชื่อดาว มาเที่ยว อ๋ ป อ ระ มี เทศจีนนะคะ มีชื่อไทยด้วย ค่ะ คือพี่เป็นคนจีนใช่ไหมฮะ คนจีนค่ะ อ๋อแต่ว่ามีชื่อไทยชื่อดาว ใช่ค่ะ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ยินดีที่รู้จักพี่ดาวด้วยครับ ครับน่ารักมากไกด์ชาวจีน เข้าประเทศไปทำใบขับขี่ก่อน วันนี้จะเป็นการทำเอกสารทั้งวัน สุดท้ายผมก็ผ่านด่านทุกด่านเข้ามายังประเทศจีน มันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เข้ามาถึงที่นี่จนได้ แต่แน่นอนว่าใบขับขี่ของเราใช้กับที่นี่ไม่ได้ นั่นจึงทำให้นี่เป็นเวลาที่จะรอไปทำใบขับขี่ของประเทศจีน ซึ่งนั่นก็เป็นหน้าที่ของไกด์ท้องถิ่นชาวจีน ที่ในเวลานี้พี่เขาบอกว่าให้เรากินข้าวรอที่ชายแดนไปก่อน โอ้โห นี่โคคาโคล่าจีน แล้วเขาให้แบบว่า กินโค้กในจอกเลยอ๋อต้องอันนี้เหรออันนี้น้ำชาแล้วนะ ยินดีที่รู้จักครับ ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ผมเริ่มได้ทำความรู้จักกับพี่ๆที่ได้พบกันในทริป นี่เป็นครั้งแรกที่ได้กินโต๊ะจีนเนี่ยที่จีนจริงๆเป็นของจริง มาถึงเมืองจีนนะขี่มอเตอร์ไซค์คือชิดขวาขับรถขี่มอเตอร์ไซค์ชิดขวาเหมือนลาวเมื่อวานเราผ่านมาแล้ว น่าจะทดสอบแบบการขี่ในจีนเหมือนกันนะครับเหมือนกับลาวในจีนครับ อย่าไปจี้ตูดรถจีนนะ ไม่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเป็นรถหรืออะไรนะครับ
อย่าไปใกล้เคียงเกินไป อย่าไปจี้ตุดเพราะว่าคนจีนเราขับรถนิสัยจะติดไม่ค่อยชอบมองกระจกหลังซ้ายขวาไม่มองเลยครับบางทีเขาอยากจะจอดก็คือจอดเลยครับเบรกไม่ทัน และก็ได้เวลาออกเดินทางไปทำใบขับขี่ของประเทศจีน ที่นี่เป็นประเทศที่มีกฎของตัวเองอย่างชัดเจน และมีกฎเกณฑ์ค่อนข้างมากทำให้นักเดินทางหลายคนก็มักจะหลบเลี่ยงประเทศนี้ แต่เพราะแบบนั้นเองทั้งหมดก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกอยากรู้จักประเทศนี้มากขึ้นไปอีก รอทำใบขับขี่ต่อ วันนี้คือรอทั้งวันต้องทำใบขับขี่อีกชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยแหละสุดท้ายก็กลับที่พักชีวิตของวันนี้เอกสารล้วนรอเวลาทำเอกสารอยู่2 ชั่วโมงกว่าๆผมก็ได้ใบขับขี่มาโดยที่ก็ไม่ต้องทำแบบทดสอบอะไรทั้งนั้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำใบขับขี่ใหม่ไปทำไมหรือบางทีอาจจะแค่แปลบัตรให้เป็นภาษาจีนและตรงเลขกับตัวรถซึ่งไม่ว่าจะเป็นเหตุผลไหนก็แล้วแต่ณเวลานี้ผมสามารถขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ในจีนได้อย่างถูกกฎหมายแล้วต้องถ่ายรูปด้วยใช่ไหม ใช่ต้องถ่ายรูปค่ะ อ๋อ ค่ะชั้น 4 ค่ะเลขของบางหน้าชั้น 4 ค่ะ เฮงจิโฮเทลได้ห้องแล้วนะไทยคนจีนดีกว่านี่ฮาวไม่มีฮาวด้วยเขาไม่ นี่พูดไทยได้หมดเลย เอาเหรอไปพูดจีนเหรอ ไม่ก็ไปดูคนรีเซพชันพูดไทยอ่ะ อ๋อจะหนีเห่าซะหน่อย ไม่พูดไทยได้ เราเดินทางผ่านลาวเข้าสู่มณฑลยูนานและในเวลานี้หลังจากทำใบขับขี่เสร็จเรียบร้อยเราก็เดินทางมายังเมืองล่าเมืองทั่วไปของจีนที่ไม่ได้ห่างจากชายแดนลาวเท่าไหร่นักแต่พอเป็นเมืองในจีนแล้วที่นี่ก็ดูเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งอยู่เหมือนกันผมให้ที่ร้านมอเตอร์ไซค์ของจีนช่วยเช็คโซ่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองหลังจากขี่มาได้สักระยะซึ่งพี่ๆช่างที่นี่ก็ไม่เอาตังค์ผมสักหยวนบางครั้งผมก็รู้สึกว่าถึงแม้เราจะคุยกันไม่รู้เรื่องแต่น้ำใจของคนที่นี่ก็ยังคล้ายกับคนบ้านเราถือเป็นประตูบานแรกที่สวยงามของทริปนี้ฝนตกลงมาโปรยๆกับอากาศที่หนาวของฤดูหนาววันนี้จะเป็นวันที่ได้ออกเดินทางในจีนวันแรกแต่อาจจะต้องเกาะกลุ่มกับพี่ๆนักเดินทางคนอื่นไปก่อนเพราะยังมีเรื่องการขึ้นทางด่วนกับอีกหลายๆเรื่องที่ต้องเรียนรู้จากไกด์ท้องถิ่นผมรู้สึกว่าการเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วนที่นี่จะไม่เสียเงินถนนไฮเวย์ที่ทอดยาวตัดผ่านภูเขาผมพบความน่าทึ่งของทางด่วนจีนที่เจาะถนนผ่านภูเขาหลายร้อยลูกเพื่อให้รถผ่านอุโมงค์ไปได้ด้วยความสะดวกซึ่งบางอุโมงค์ใต้ภูเขาก็ยาวถึง 5-6 กิโลเมตรและจะมีอุโมงค์อีกนับไม่ถ้วนตลอดเส้นทางนี่เป็นช่วงเวลาที่ผมค่อยๆเรียนรู้ที่นี่ไปทีละอย่างและยังไม่คิดจะออกนอกกรอบเท่าไหร่นักเพราะยังไม่เข้าใจภาษาและวัฒนธรรมความคิดของคนที่นี่เท่าไหร่เขาเรียกเราทำไมพี่ตำรวจ ตรงนี้เป็นด่านตำรวจก็น่าจะเปลี่ยนเมืองแล้วก็เขาก็จะมีตรวจมีเครื่องสแกนมีอะไรก็ตรวจทุกคันอ๋อ คือตรวจก็ตรวจเอกสารอะไรพวกนี้นะใช่เดี๋ยวต้องเอาพาสปอร์ตยื่นให้เขาด้วยจะงงแล้วเขาก็ไม่พูดภาษาอังกฤษเลยนะไม่พูดเขาไม่พูดใช่จีนล้วนเลยอ่ะมาคนเดียวจะมาปวดหัวเหมือนกันนะเหนื่อยมาตัวเดียวไม่ผ่านตั้งแต่ประตูเข้าประเทศแล้วต้องเรียกไกด์ชาวจีนมารับอะไรอีกใช่ต้องมีระเบียบของเขาแต่ก็คุ้มนะเนาะดีนะเปิดโลกดิมันมายากนะแต่สวยนะป้ายบอกทางสีเขียวภาษาจีนเป็นตัวยืนยันว่าเราเดินทางออกมาถึงประเทศที่แตกต่างออกไปแล้วเติมน้ำมันอีกแล้วแป๊บ200 โลแป๊บ200 โลเนี่ย
รู้สึกอะดรีนาลีนสูบฉีดอีกครั้งในดินแดนที่ตัวเองไม่รู้จักการอยู่ในที่ที่ตัวเองไม่เข้าใจเป็นสิ่งที่คอยช่วยกระตุ้นให้ผมตั้งคำถามกับชีวิตว่าถ้าคนเรายังมีสิ่งที่ไม่เข้าใจอยู่การเดินทางก็ยังควรค่าสำหรับการหาคำตอบเหล่านั้นความแตกต่างทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมทำให้สิ่งที่ผิดและถูกในโลกใบเดิมไม่มีอยู่อีกต่อไปมนุษย์ก็ยังคงไม่พบศาสนาหรืออาหารที่ดีที่สุดอย่างเป็นเอกภาพร่วมกันทั้งโลกอยู่ดีผมเริ่มเสพติดสภาวะสมองที่ได้ขี่รถไปให้ไกลขึ้นจนได้พบกับหลายคำตอบที่กระแทกหน้ามาพร้อมกับสายลมในระหว่างทางมีคนจีนขอถ่ายรูปด้วยโอ้ what is your name โอเคโอเค อ๋อเขาพูด เรียกโอเคตั้ง เรียกโอเคwhat is your name My name is 赵颖。เจ้ายิง对。โอ้ my name is Benz 哦 Ben。 Benz อ๋อพี่เขาอยากถ่ายรูปด้วยกับมอเตอร์ไซค์คันใหญ่那我先拍一个。ๆมีพี่ในทริปด้วยนะโอ้ โกอินเตอร์แล้วครับโกอินเตอร์เราโกอินเตอร์แล้ววันนี้ครับพี่เต๋าสมชายหรือเปล่าครับ มีพูดภาษาอังกฤษได้1 คนเลยสื่อสารกันรู้เรื่องหน่อยแต่คือตอนแรกเขาคุยกันไม่รู้เรื่องก็คือพี่เขาแค่อยากถ่ายรูปกับคนกับรถนะครับเคยเห็นคนแบบประเทศแปลกๆไงประเทศไทยมาเที่ยวเลยชอบมอเตอร์ไซค์เขารู้ได้ไงว่าแบบเป็นเบนซ์อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่รู้เขาก็อยากถ่ายกับคนไทย ไม่ใช่เขารู้นี่เขาจะถ่ายกับพี่เจ้าของรถคันนี้ก่อนเมื่อกี้แต่ว่าเราก็เข้าไปยุ่งไงว่าเขาหันไม่พอเขาหันมาเห็นเบนซ์ปุ๊บเขาก็บอกเฮ้ยนี่เป็นไก่จินนี่ เอาดังขนาดนั้นเลยขนาดที่นี่ก็ไม่มี Facebook YouTube นะเฮ้ยเขามี VPN เขาดูได้อ๋อ VPN นะระหว่างจอดรอเติมน้ำมันนะก็คือคนจีนเขาพูดอังกฤษกันไม่ได้เลยหาคนพูดยากแล้วมีคนที่แบบว่าพูดได้นิดหน่อยแล้วเราก็คุยกันแบบว่าเราทำ YouTube อยู่ไทยแลนด์เราก็ถามว่าแบบไม่เข้าใจ YouTube คืออะไรเราก็ YouTube เราเป็นยูทูบเบอร์แต่ก็เข้าใจว่าที่นี่ไม่มีแอป YouTube ไม่มี Facebook ไม่มี Line ไม่มี Instagram อะไรเงี้ยแต่แต่เขามี TikTok แต่ทีนี้เขาเลยถามว่าเรารู้จักเต่ายิงไหมเต่ายิงอยู่นานอ๋อพอคุยไปคุยมาก็น่าจะเป็นลักษณะว่าเต่ายิงนี่คือน่าจะเป็น YouTube ของจีนอะไรประมาณเนี้ยก็เลยได้รู้หลายอย่างว่าเขาก็ไม่รู้จัก YouTube เลยด้วยอะไรนะก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับเรานะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่ความน่ารักของคนจีนที่มณฑลยูนานเป็นของจริงผมดีใจที่ได้ออกสำรวจและรู้ว่าความคิดเดิมๆของตัวเองไม่ใช่ความจริงเสมอไปถึงร้านอาหารทักทีก่อนเข้าที่พักนี่พอมาเจอป้ายอันนี้ห้องน้ำชายโอ้โหโลโก้แบบมีวรยุทธ์อะเขาพูดกันหลายคนแล้วว่าห้องน้ำจีนนี่น่าสนใจเมื่อกี้เดินเข้าไปก็ดูว่าไอ้ที่เห็นเป็นบล็อกเมื่อกี้นะก็คือเหมือนเรานั่งส้วมอ่ะแล้วก็หันออกไปข้างหน้าจริงๆมันเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะห้องน้ำเด็กอนุบาลอ่ะของบ้านเราแหละแต่เราก็ไม่คิดว่าโตขึ้นมาเราจะต้องโชว์กันไงแต่ว่าที่นี่เขาคงไม่ถือมั้งจะหันหน้าออกเพื่อโชว์หรือจะหันหลังออกเพื่อโชว์แล้วแต่ว่าจะโชว์อะไรและแล้วผมก็เดินทางมาถึงยังเมืองหนานเจี้ยนและพักในโรงแรมในละแวกโรงแรมแอบหรูนอนเดียวแล้วไม่ต้องไปนอนกับพี่ชายอีก3นี่นอนหรูของจริง
วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราจะแยกกับคณะแล้วนะคือว่าเรามาถึงจุดที่เป็นเซฟโซนแล้วเข้ามาอย่างถูกกฎหมายเจ้าหน้าที่ฝ่ายจีนพาเข้ามาในประเทศได้แล้วฉะนั้นการเดินทางถ้าเกิดจะให้มันสนุกหน่อยก็ขอปลีกวิเวกออกไปคนเดียวไม่ได้เกาะกลุ่มไปกับกรุ๊ปแล้วแต่เราอาจจะไปจบที่เมืองเดียวกันแต่อาจจะไม่ได้นอนที่เดียวกันเพราะว่าเรายังไม่ควรห่างไกลมากเพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะต้องติดต่อไปที่ไกด์ว่าอ้าวคุณมีคณะมานะไม่งั้นคุณก็ผิดกฎหมาย ฉะนั้นก็เรายังเดินทางแบบคนเดียวได้ทุกวันโดยที่ถ้ามีปัญหาอะไรก็เมืองใกล้ๆเราคงอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่หรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยถ้าติดปัญหาอะไรก็ยังติดต่อสอบถามได้ ตื่นเต้นจะได้ออกไปคนเดียวในประเทศจีนแล้วมาถึงแล้วขี่ทางด่วนเราเป็น700 โลผมแยกออกจากคณะในรุ่งเช้าก่อนที่ทุกคนจะออกเดินทางไม่รู้ว่าเราจะกลับมาพักที่โรงแรมเดียวกันไหมแต่ในระหว่างนี้ผมก็ขอทำอะไรส่วนตัวตามลำพังไปก่อนมันเป็นวิถีชีวิตในการเดินทางของตัวเองที่ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาเปลี่ยนได้หรือจริงๆแล้วผมอาจจะเป็นคนที่อยู่กับใครได้ไม่นานถึงแม้ทุกคนจะดีกับผมมากแค่ไหนก็ตามนั่นอาจคล้ายกับพฤติกรรมของสัตว์เดรัจฉานที่มนุษย์เรียกกันบางชนิดซึ่งผมก็รู้สึกยินดีที่จะคล้ายสัตว์บางประเภทเพราะจริงๆแล้วคำว่าสัตว์เดรัจฉานหรือสัตว์ประเสริฐก็ล้วนเป็นคำที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้กันในโลกของตัวเองผมที่รู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์กับธรรมชาติไม่ต่างจากต้นหญ้าต้นหนึ่งการได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระโดยไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนั่นก็มากพอเกินกว่าจะกังวลกับคำจำกัดความในโลกของเราเพราะสิ่งสุดท้ายที่เราจะได้รับรู้ในสักวันหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นคำถามที่ว่าเราเกิดมาทำไมซึ่งนั่นเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าคำจำกัดความทุกอย่างที่เราพอจะนึกออกและในการหาคำตอบของสติปัญญามนุษย์วัยหนุ่มคนหนึ่งนี่คือการดิ้นรนเดินทางเพื่อจะมอบคำตอบนี้ให้กับตัวเองในสักวันผมเดินทางผ่านเข้ามายังเมืองต้าหลีเมืองที่ดูคึกคักและเจริญผิดหูผิดตาความเงียบเข้ามาเยือนในเส้นทางโดยไม่มีเสียงของใครเข้ามาแต่งแต้มบรรยากาศการเดินทางเริ่มกลับมาเป็นแบบที่คุ้นชินผมเริ่มมองหาว่าตัวเองจะจอดรถตรงไหนได้และจะทำสิ่งไหนถูกหรือผิดหรือเปล่านั่นเป็นความรู้สึกแรกของวันที่จะได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองในเส้นทางไปหาอะไรกินก่อนไม่รู้จะคุยกับเขารู้เรื่องว่าร้านอะไรเห็นมีควันๆลองดูว่ามันเขาขายอะไรอ๋อมันโถมีซาลาเปา爷爷给你，那怎么说？爷爷，谢谢爷爷。累着不去。อยู่ดีๆเฮียเขาก็เอากล้วยมาให้เด็ก谢谢奶奶。 เท่าไหร่ 不要了，我东西不看，大豆腐，别东西啊，别脏。东西要来哦。 How much is this 要几个？2个。啊。พูดจีนไม่ได้เลยคุยอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยคือไม่มีภาษาอังกฤษแล้วที่นี่ ฝึกมาทำไมเนี่ยโอ้ดีได้ฟิลไปอีกแบบเหมือนเรากลับไปเริ่มใหม่ใส่คืนนี้ยังโทรหาป้าหาไม้สอนภาษาจีนเลยแล้วช่วยได้กระเป๋าหมูสับธรรมดา3 หยวน3 หยวนโอเคอ๋อ
แล้วบ้านผมก็ขายของกับคนจีนมามากพอสมควรพ่อแม่ของผมก็พอจะพูดภาษาจีนได้พอมาถึงวันนี้ผมรู้สึกนึกเสียดายที่ไม่ได้ให้เขาสอนไว้มีหลายอย่างที่ผมไม่คิดว่าจะได้ใช้ตอนเป็นผู้ใหญ่แต่พอมานั่งคิดอีกทีการเริ่มที่จะเรียนรู้อีกครั้งก็ไม่สายเกินไปถึงผมจะคุยกับคนที่นี่ไม่รู้เรื่องแต่ผมคิดว่าถ้าพยายามจะสื่อสารอย่างมากพอสุดท้ายแล้ววิธีการบางอย่างก็จะมาให้เราพบเองโชคดีที่ผมมีความเชื่อมั่นในหลายๆอย่างที่ตัวเองยังทำไม่ได้ว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องทำมันได้อย่างแน่นอนผมมักจะไม่ค่อยมาสงสัยในความมั่นใจของตัวเองเท่าไหร่เพราะนี่คือเพื่อนที่สนิทที่สุดในชีวิตที่ไว้ใจได้เสมองานเข้าแล้วคือวิ่งมาแล้วก็เจอทางด่วนอยู่ข้างหน้าแล้วไม่รู้ว่าต้องขึ้นทางด่วนหรือเปล่านะเพราะว่าตอนแรกวันนี้เหมือนพี่ๆเขาบอกว่าวิ่งทางโลคอลอย่างเดียวนะเท่าที่จำได้แต่ว่าแอปใบตู้ก็พามาจนถึงทางเข้าทางด่วนถ้าไปเข้าทางด่วนแล้วเขาพูดภาษาจีนมาก็ก๊อดเลยอะหลายครั้งที่ผมไม่รู้ว่าตัวเองทำถูกหรือผิดแต่ทุกอย่างก็ล้วนต้องกล้าจะลองทำลงไปก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านจนมาเห็นภูเขาหิมะตรงหน้าแบบนี้เส้นทางยังคงอีกยาวไกลและสิ่งใหม่ๆก็ยังคงรอผมอยู่ผมเดินทางไกลด้วยรถมอเตอร์ไซค์จากบ้านประเทศไทยตรงเข้าสู่ประเทศจีนและในเวลานี้ผมก็เดินทางมาถึงลี่เจียงณมณฑลยูนานแสงแดดเริ่มกลับมาทำให้ร้อนอีกครั้งในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆที่นี่เป็นหมุดหมายที่ผมจะใช้ค้างคืนเพื่อที่จะเที่ยวที่ลี่เจียงในวันรุ่งขึ้นแต่บอกตามตรงว่าผมหิวตลอดเส้นทางกว่าจะมาถึงที่นี่เพราะมัวแต่ตื่นเต้นที่จะทำระยะทางเลยไม่ได้แวะกินอะไรเท่าไหร่You have a set? 可以说no 你是纸吧纸吧这个26号订单已被其他设备接单如未打印ประเทศนี้ไม่เห็นมี KFC ให้รีวิวเลยแต่ว่าเดาว่าไอเนี่ยอาจจะเป็น KFC บ้านเขาเพราะว่ามันมีไก่ทอดต่างๆรสชาติแขกมากทำไมอ่ะน้ำที่ให้มาเหมือนเป็นน้ำร้อนๆนะกินกับอะไรนะน้ำอะไรไม่รู้อ่ะรสชาติเหมือนขนุนนะเขามังกรหยกตั้งเด่นเป็นสง่าไม่ห่างไปจากใจกลางเมืองนี่เป็นหนึ่งในอีกเหตุผลที่ทำให้ผู้คนต้องแวะพักที่ลี่เจียงผมพักในโรงแรมง่ายๆใจกลางลี่เจียงก่อนที่จะมีภารกิจใหม่ในการสำรวจเมืองเก่าใต้แสงไฟยามค่ำคืนฟ้ามืดลงแล้วแต่แสงไฟของผู้คนก็ยังส่องสว่างประเทศจีนมีเมืองใหญ่ให้เห็นได้ตลอดเส้นทางที่แห่งนี้เจริญมากแต่ก็ยังมีอารยธรรมเก่าๆติดค้างไว้แบบไม่หายไปจนหมดจดแหล่งท่องเที่ยวที่มีทั่วเกือบทุกเมืองผู้คนชาวจีนท้องถิ่นออกมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างเนืองแน่นดูเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เข้มแข็งทำเอาผมนึกภาพตามได้เลยว่าประเทศแห่งนี้แทบจะไม่ต้องทำการท่องเที่ยวระหว่างประเทศด้วยซ้ำเพราะประชากรที่นี่ก็ออกมาจับจ่ายกันอย่างหนาแน่น
จนแทบจะไม่ได้เห็นชาวต่างชาติเท่าไหร่ โดยเฉพาะชาวตะวันตกที่ผมก็ยังไม่เห็นสักคนตั้งแต่เดินทางมาที่นี่ ความยิ่งใหญ่ของพื้นที่และจำนวนของผู้คนในแดนมังกรแต่ความเจริญเหล่านี้ก็อาจแลกมาด้วยรูปแบบการปกครองที่มีระบบที่ประชาชนอาจไม่ได้มีอิสระเท่าไหร่นักเป็นผลลัพธ์ในการบริหารประเทศแบบคอมมิวนิสต์ที่สร้างประเทศให้ยิ่งใหญ่ได้จนเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของทุกวันนี้นี่เป็นย่านเมืองเก่าที่ลี่เจียงที่แบบคึกคักมากนะอารมณ์เหมือนมาญี่ปุ่นเนี่ยคือแบบว่าบ้านเขาน่าจะสร้างขึ้นใหม่นะโอ้ยบ้านเก่านี่หว่าแต่ว่าข้างล่างเนี่ยทำใหม่ก็สวยไปอีกแบบเป็นรถทริปที่แบบเที่ยวเมืองเฉยรุ่งเช้าวันนี้เราจะขึ้นเขาที่หนาวมากเขามังกรหยกนะแล้วก็เวลาขึ้นไปเนี่ยพี่ชายเขาให้นี่มาชื่อยาวว่าอะไรหงจิ่งเทียนเขย่าก่อนดื่มแล้วเจาะคือปกติเวลาขึ้นที่สูงฉับพลันเนี่ยถ้าเดินปรับตัวไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยปกติเขาก็จะมีกินแดงหมอกก่อนหน้ากี่วันอะไรอย่างงี้บ้างแต่ว่าเราไม่ได้กินนะแต่เขาให้ตัวนี้มาว่าแบบสไตล์ยาจีนอ่ะกินแบบปุ๊บแล้วก็ขึ้นได้เลยดีกว่าแดงหมอกโอ้โหสรรพคุณอะไรเดี๋ยวขนาดนั้นโอ้โหรสชาติเหมือนอะไรวะชาดำเย็นอันนี้แว้นขึ้นไปน่าจะเจอหิมะข้างบนเอากินย่างดิไปรุ่งเช้ากับการกลับมาขี่รถตามหลังพี่ชายไปยังเขามังกรหยกในวันนี้พี่เขาจองตั๋วให้ผมเข้าไปยังพื้นที่ได้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายนี่ก็ยังเป็นเซฟโซนที่ไม่ไกลห่างไปจากพี่น้องบ้านเราผมยังได้เกาะกลุ่มกับพี่ชายไปบ้างในเส้นทางอากาศเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆเมื่อเข้าใกล้ภูเขาหิมะมังกรหยกผมคิดว่าตัวเองเพิ่งเดินทางเข้ามายังมณฑลยูนานได้ไม่นานเราก็ได้พบกับภูเขาหิมะหรือภูมิประเทศที่เปลี่ยนไปแล้วการข้ามเขตเส้นแบ่งประเทศมานั้นยังคงมีอะไรซ่อนอยู่อีกมากที่เราคาดไม่ถึงมาถึงแล้วเดินตามคุณป้าเจ้าหน้าที่ไปนะเขาพาเราเข้าที่นี่มันสูงนะหายใจยากแต่ป้าก็เดินแบบว่าใช้ได้นะทำไมเหมือนมาเที่ยวยูนิเวอร์แซลอะไรประมาณนั้นนะคนเป็นล้านคนเยอะมากป้าจะเดินเร็วไปไหนครับป้า手帕要不要手帕นี่ที่ไหนครับป้าโอ้เดินไม่พักเลยสุโกยการจะขึ้นไปยังภูเขาหิมะมังกรหยกนั้นยังต้องนั่งบัสขึ้นไปอีก1ต่อโดยจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ยังประตูทางเข้าและท้ายที่สุดก็เป็นการต่อคิวเพื่อขึ้นกระเช้าไปยังภูเขาหิมะซึ่งด้านบนของภูเขาที่เราจะไปถึงนั้นมีความสูงถึง 4,506 เมตรจากระดับน้ำทะเลแต่ยอดสูงสุดของภูเขานี้มีความสูงถึง 5,596 เมตรจากระดับน้ำทะเลซึ่งก็เป็นความสูงที่ใกล้เคียงกับเอเวอเรสต์เบสแคมป์และแน่นอนว่าที่นี่ก็จะออกซิเจนน้อยจนต้องค่อยๆเดินกันซึ่งที่ชั้นล่างก็มีการทำการตลาดขายออกซิเจนกระป๋องเพื่อให้เราสามารถซื้อขึ้นมาใช้บนภูเขาได้ในช่วงเวลาที่ขยับตัวเร็วเกินไปหรือรู้สึกเวียนหัวแต่ผมคิดว่าตัวเองน่าจะผ่านมาหลายยอดเขาพอสมควรแล้วการขยับตัวให้ช้าๆและไม่ทำอะไรรีบร้อนมากจนเกินไปก็น่าจะเพียงพอให้เราอยู่บนนี้เพียงแค่ชั่วคราวและผมก็มาถึงยังภูเขาหิมะมังกรหยกผู้คนมากหน้าหลายตาขึ้นมาชมทิวทัศน์ความงามของที่นี่ทะเลหมอกที่มองเห็นจากมุมมองของภูเขาหิมะ
คล้ายกับว่าเราอยู่บนสวรรค์ในหนังกำลังภายในแต่เอาเข้าจริงๆแล้วในความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าหิมะน่าจะคล้ายนรกมากกว่าบนสวรรค์และสภาพอากาศบนนี้ก็ต้องการออกซิเจนมากกว่าข้างล่างอยู่มากเราอาจต้องแย่งอากาศกันและบางคนก็ต้องใช้ออกซิเจนกระป๋องและนั่นคือหนึ่งในอีกความงามที่เราจะประทับใจได้ไม่ยากในดินแดนที่แตกต่างทะเลสาบรายล้อมภูเขามังกรหยกต้นไม้สีเขียวเริ่มเปลี่ยนกลายเป็นสีเหลืองผมนั่งกระเช้าลงมาจากภูเขาหิมะได้ไม่นานก็ต้องพบกับทิวทัศน์ที่สมกับเป็นประเทศจีนแบบนี้อีกครั้งภูเขาหิมะที่โอบล้อมน้ำที่เป็นสีเขียวมรกตในฤดูที่ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เกือบจะเป็น 90% ของที่นี่คงไม่แปลกถ้าเขาไม่คิดจะออกนอกประเทศของตัวเองไม่น่าเชื่อว่าดินแดนแห่งนี้จะมีทั้งทรัพยากรและทิวทัศน์ที่ลงตัวในแผนที่ที่บางคนอาจไม่มีโอกาสได้เข้ามาน้ำตกคล้ายรูปทรงในภาพวาดในลายเส้นของชาวตะวันออกความหนาวเย็นของอากาศเสริมให้ละอองของน้ำตกคล้ายกับไอหิมะบางครั้งผมก็นึกภาพแบบนี้ไม่ออกในฝันของตัวเองแต่ต่อจากนี้คงมีอีกมากที่จินตนาการของตัวเองจะไปถึงได้เพราะประสบการณ์ราคาแพงในช่วงเวลาที่สำคัญที่บางครั้งก็อาจทำคนเราฝันดีได้ทั้งที่ยังตื่นอยู่ในช่วงเวลากลางวันแสกๆโอ้หาอะไรกินก่อนโต้เสาเฉียน10块钱ไป10块一个这边 hello อ๋อโอเค面烤炸了炒海鲜烤鲜面包烧烤炸看一下啊这个一个啊 water 那来干炸炸烤炸玉米肉串ภาษาใบล้วน玉米烤炸了炒海鲜烤鲜鹅烤虾面包接着看一下啊คือไม่น่าทำล้ำเลยแบบว่าโต้เสาเฉียนถามว่าเท่าไหร่ดีเจอภาษาจีนยาวอย่างนี้สนุกกว่าเดิมโอ้โหอร่อยจัด10 หยวนอร่อยมากมันน่าจะเป็นเนื้อไก่นะนิ่มๆหม่าล่าเหนื่อยเที่ยวจีนทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้แข่งกับเวลามากการแสดงโชว์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อในประเทศจีนความอลังการของฉากและจำนวนคนที่ได้เล่นบอกเล่าเรื่องราวของชนเผ่าพื้นถิ่นที่มีรูปแบบที่ชัดเจนในแบบของชาวจีนเราอยู่บนภูเขาที่มีอากาศหนาวเลขตัวเดียวและเสียงดังอึกกระทึกผู้คนที่นี่แทบจะหาคนพูดภาษาอังกฤษได้ไม่เกิน 10% นี่เป็นบรรยากาศที่เหมือนตัดเราออกจากการสื่อสารขั้นพื้นฐานจนต้องตื่นเต้นทุกครั้งที่จะได้พูดคุยกับชาวจีนสักคนเลือดมาเลยครับน่าจะแบบเราขึ้นไปสูงเนาะแล้วก็มันเร็วแล้วก็ทำให้เลือดเราไหลได้กินนี่กาแฟใช้ได้ 4,500 นะก่อนกลับได้เห็นเลือดเล็กน้อยภูเขาสูงกับผู้คนไม่ใช่ของที่ถูกต้องกันเท่าไหร่บางครั้งคนเราก็อยากจะทำอะไรสักอย่างที่อาจจะมีความอันตรายเล็กน้อยเพื่อความทรงจำบางอย่างที่จะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันผู้คนมักจะมีบางสิ่งที่หลงไหลและอยากจะเก็บสะสมบางครั้งอาจเป็นวัตถุให้เข้าใจง่าย
แต่บางครั้งก็อาจเป็นความทรงจำหรือนามธรรมที่ทำให้เราหวนนึกถึงบางช่วงเวลาหรือบางความรู้สึกจนเราอาจพอใจในการนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆและเสพสุขกับความทรงจำในคอลเลกชันที่เราได้ลงทุนเวลาของเราลงไปผมกลับมาที่เมืองเก่าใจกลางลี่เจียงบรรยากาศแตกต่างไปจากค่ำคืนวานภูเขาหิมะมังกรหยกที่ได้จากมามองเห็นเด่นชัดผมไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งถ้าตัวเองได้เป็นผู้ใหญ่แล้วชีวิตจะได้ออกเดินทางแบบนี้บางครั้งทุกอย่างที่เราเคยชอบและผ่านมาก็อาจเทียบไม่ได้เลยกับช่วงชีวิตในเวลานี้ช่วงเวลาที่ไม่อาจคาดเดาความเป็นไปได้ของตัวเองอีกต่อไปเหมือนเจอร้านส้มตำที่ลี่เจียงโอ้โห这个辣椒汤แล้วดิซิส้มตำไม่รู้เรื่อง งงสรุปเขาก็พูดกับเราไม่เป็นเราก็ไม่รู้ว่าส้มตำหรือเปล่าแต่ก็คล้ายๆนะก็กินอย่างอื่นแล้วกันมาจีนมันก็จะปวดหัวตรงนี้นิดนึงนะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องคุยไปเขาก็อึ้งเราก็อึ้งเดินหาของอย่างอื่นเดาว่าน่าจะเป็นหมาล่าแต่คุยกับเขาไม่เป็นนะปลาหมึกเขาบอกสือริ้วไม่รู้เท่าไหร่สือริ้ว26for one fish โอ้แพงนะเนี่ยวันเพียกินแค่อันเดียวพอราคาสูงนะเนี่ยปลาหมึกหนวดปลาหมึกอันนึงแต่ว่าอันก็ใหญ่อยู่สือริ้วทำความเข้าใจกับภาษาจีนกันหน่อยคือซานเซอร์อู่ริ้วชีปาจิ๋วสือเมื่อกี้มันสือปาก็คือ2 16 2 18ก็คือสือปาโอเคต่อไปนี้ต้องท่องเลขก็จะรู้ซานเซอร์อู่ริ้วชีปาจิ๋วสือthank you เฮ้ยเสียเนี่ยจะกินทีคือแบบว่าเหมือนจะสักอาจารย์หนูอ่ะคือโอ้โหกินไงวะเนี่ยสักยันต์อาจารย์หนูชัดๆยามค่ำคืนกับมอเตอร์ไซค์และคนไกลบ้านไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ผมถึงรู้สึกว่าตัวเองเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ออกเดินทางค้นหาและทำความเข้าใจไม่รู้สึกเหงาและคิดถึงบ้านอารมณ์พลุ่งพล่านไปด้วยความสงสัยและเริ่มได้รู้สึกว่าจะได้พบกับตัวเองในความรู้สึกใหม่ๆกับนิสัยการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ที่ดูจะเข้าเส้นลึกซะจนกูไม่กลับรุ่งเช้าวันนี้เราต้องขึ้นแชงกีล่าแล้วนะได้ยาจีนพลังปึงปังขึ้นมาอีกหลอดหนึ่งหลอดสุดท้ายละเมื่อวานก็กดเจาะซะกินไม่เป็นเขาแค่ให้เจาะแล้วก็เอาหลอดดูดขึ้นมาก็กินแล้วก็ออกเดินทางน้ำเย็นโอเคแช่งได้เวลาเดินหน้าตรงเข้าสู่แชงกรีล่าเป้าหมายที่ปักไว้ให้ผมได้เดินทางมายังประเทศจีนเมืองแห่งเทือกเขาหิมาลัยที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลยูนานและเป็นเขตปกครองพิเศษของชาวทิเบต
และที่แชงกรีล่ามีชื่อเสียงเป็นยูโทเปียมาถึงทุกวันนี้ก็คงเป็นเพราะนวนิยาย The Lost Horizon ของนักเขียนชาวอังกฤษเจมส์ฮิลตันที่บรรยายถึงสถานที่ที่น่าหลงไหลเป็นตำนานจนผู้คนตีความว่าน่าจะเป็นตำแหน่งของแชงกรีล่าในปัจจุบันที่มีความงามของวัฒนธรรมและสถานที่ตรงกับเทือกเขาหิมาลัยจนดินแดนแห่งนี้ถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเต็มรูปแบบดึงดูดให้ผู้คนออกตามหาและเดินทางมาสัมผัสแชงกรีล่าถูกเชื่อว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในเทือกเขาหิมาลัยโดยมีนครหลวงชื่อว่าชัมบาลาดินแดนสูงส่งที่เต็มไปด้วยผู้คนที่จิตใจบริสุทธิ์ซึ่งแน่นอนว่านั่นเป็นตำนานที่เป็นจุดขายของแชงกรีล่าในทุกวันนี้และผมก็เดินทางมาถึงยังทางเข้าของหุบเขาเสือกระโจนก่อนที่จะไปยังปลายทาง ทิเก็ตเด้ Toilet. อ๋อทอยเลย Toilet. Take. อ๋อเจอพี่ไบเกอร์คนจีน โอ้ได้ your bike อ๋อ buy ticket ตรง Thailand Thailand. Thailand. ค่ะ Thailand. Bangkok. Bangkok yes yes Bangkok. Mingri. My bike go to Chiang Mai. อ๋อ you been เชียงใหม่ before Before Sutte. Chiang Mai. อ๋อ nice to meet you เจอคนจีนเดี๋ยวไปบายทิเก็ตตรงนู้นคือเราจะไปช่องแคบเสือกระโจนก็เข้ามาซื้อบัตรแล้วก็ทุกอย่างเป็นภาษาจีนหมดบันเทิงมากโอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับพี่ฮะแล้วไงต่อก็พี่เขาบอกว่าที่เราเจอไบเกอร์นะเขาบอกว่าทิเก็ตอยู่ในนี้นะลองดูกันคือคุยกับเขาก็แทบไม่รู้เรื่องมีบัตรอะไรอย่างดูนะภาษาจีนล้วน本谁反正照顾他们很谁哪着，我先把他们留吧。几个人？就你是吧？I'm from Thailand one person ซื้อได้ด้วยแฮะภูมิใจจังmy ID card ถาวรand what your name My name is Bing. ปิ้ง Bing. อ๋อพี่เขาแอด WeChat ไว้ก่อนว่าถ่ายรูปกับเราด้วยอยากรู้จักไบเกอร์ที่นี่ก็น่ารักดีนะ I serve you. อ๋อ teacher You back from here. How long? 7 days 7 days. yeah 7 days. can I stay here 2 weeks 2 weeks. yeah เป็นความบังเอิญที่ได้พบกับกลุ่มไบเกอร์ที่มาจากปักกิ่งและก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่ได้พวกเขาคอยแนะนำในพื้นที่คือหิวข้าวแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้กินสตรีทฟู้ดนะเป็นแบบจะพยายามสั่งกับข้าวดู ไม่รู้ว่าจะคุยกันเรื่องว่า you open inside คุยภาษาจีนกันแล้วซึ่งมาตรงเชียร์งง你想吃饭是不是？ Yeah I want to eat 小炒牛肉吗？ Yeah one 慢慢吃。พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยแต่น่ากินนั้นนี่โอเคกินข้าวแบบจีนจริงๆนะไม่ต้องให้ช้อนเชิญเลยโชคดีเราเป็นลูกคนจีนถูกฝึกมาแบบนี้อยู่บ้างม
มูผัดพริกอ่อนแจ่มป้าต้องภูมิใจในตัวเรา 55元，你写给他，写他不懂，写给他。 55哦，โอเค55对，very good. It's beautiful. Oh, beautiful. Model by yourself. Yeah, I'm a photographer Oh. and ride motorbike. Go there. Bye bye. Bye bye. Bye bye. มีคนพูดอังกฤษได้นิดหน่อย คือเขาก็เข้ามาคุยกับเราแหละ พูดอัดภาษาจีนกับเรายับเลย เราก็รู้คำหนึ่งว่าไทยกัวเป็นคนไทยพูดไม่ได้ เขาก็น่ารักก็แบบถามเอานู่นเอานี่ไหมแต่เราไม่รู้เรื่องหรอกแล้วก็รู้ถึงความใส่ใจของคนที่นี่ได้แหละว่าความจริงคนจีนหลายๆคนที่เราเจอมาที่ประเทศเขาอะนะคือน่ารักมากดีมากเลยและแล้วผมก็มาถึงยังหุบเขาเสือกระโจนหรือเรียกอีกชื่อว่าช่องแคบเสือกระโจนที่นี่เป็นช่องหุบเขาเหนือแม่น้ำแยงซีเกียงสายน้ำไหลเชี่ยวไปกับประวัติความเป็นมาของเสือตัวหนึ่งกับเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาในอดีตที่เสือตัวหนึ่งกระโจนข้ามแม่น้ำในส่วนที่แคบที่สุดเพื่อหลบหนีนายพรานจึงทำให้ที่นี่ถูกเรียกว่าหุบเขาเสือกระโจนและที่นี่ก็ยังเป็นหนึ่งในหุบเขาเหนือแม่น้ำที่ลึกที่สุดในโลกโดยมีจุดที่ลึกที่สุดระหว่างแม่น้ำถึงยอดเขาประมาณ 3,790 เมตรซึ่งภาพรวมทั้งหมดของหุบเขาแห่งนี้จึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกยูเนสโกผมขี่รถกลับเข้าสู่เส้นทางการเดินทางไปยังแชงกรีล่าอีกครั้งอากาศเริ่มหนาวขึ้นเป็น6หรือ7องศาหิมะเริ่มมีให้เห็นตามริมทางซึ่งแดดที่แรงกำลังค่อยๆละลายหิมะที่ดูเหมือนกับว่าในรุ่งเช้าจะมีหิมะจำนวนมากอยู่ที่นี่แต่ในยามเย็นหิมะก็ค่อยๆละลายตามแสงแดดไปเรื่อยๆรอบนี้ผมเตรียมตัวมาดีทั้งชุดการขี่มอเตอร์ไซค์และตัวมอเตอร์ไซค์นั่นทำให้จัดการปัญหาความหนาวเย็นและการขับขี่ในเส้นทางได้อย่างไม่ติดปัญหาอะไรประสบการณ์และชั่วโมงการบินของผมที่เริ่มจะมีมากขึ้นก็ทำให้คนที่ไม่เคยรู้อะไรเลยอย่างผมผ่านอะไรไปได้โดยไม่ลำบากเหมือนกับการเดินทางครั้งเก่าๆที่ใช้ใจเป็นตัวนำเกือบจะอย่างเดียวหลายอย่างในเส้นทางสอนให้ผมรักชีวิตมากขึ้นเพราะถ้าเราต้องเสียมันไปด้วยความรู้ที่เรามีไม่มากพอสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ใช่แค่ปลายทางที่เราไปไม่ถึงแต่มันอาจจะเปลี่ยนความทรงจำที่เคยดีของเรากลายเป็นฝันร้ายได้ถ้าไม่ระวังให้มากพอถึงแชงแล้ว ใจกลางแชงกรีล่ากับแลนด์มาร์คสำคัญเจดีย์ทาจงทาเจดีย์ของศาสนาพุทธที่สูงที่สุดในโลกสถานที่นี้มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Inner Harmony Stupa of Pagoda ลมหนาวพัดพานักเดินทางมาจนถึงที่หมายแต่นี่ยังคงเป็นเพียงครึ่งทางเท่านั้นของการเดินทางครั้งนี้ผมบอกกับตัวเองขณะที่ซึมซับสถาปัตยกรรมของชาวทิเบตอย่างลำพังภาพภูเขาหิมะและธงมนต์ที่ปลิวไปกับสายลมมักนำพาให้ผมมาถึงช่วงเวลาที่น่าพิศวงแบบนี้ความโล่งใจกับอัตลักษณ์บางอย่างที่ไม่ใช่บ้านของตัวเองคำพูดอาจอธิบายความรู้สึกนั้นให้ผิดเพี้ยนไปทั้งหมดนั้นจึงเก็บไว้ในใจในช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์ค่อยๆจางลงยามค่ำคืนในหมู่บ้านโบราณณแชงกรีล่าที่นี่ถูกย้อมไปด้วยแสงไฟในหมู่บ้านเก่าแก่ที่มีมากว่า3ทศวรรษผมเดินสำรวจหมู่บ้านอยู่สักพักจนมีผู้หญิงชาวจีนคนหนึ่งเข้ามาทักทายฮัลโหลฮัลโหล
我是中国的，我中国成都的，我叫香香。 ไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ โอเค โอเค โอเคเขาชวนไปทานอาหารเย็น คือไปเจอที่ร้านกาแฟที่วัดนะ แล้วก็เฟรนลี่มากเลยกับเพื่อนๆเขา真的吗？太开心了！ อ๋อ จริงเหรอ มีความสุขจ้ะ อ๋อ เป็นชาวฮั่น มาจากเฉิงตู 对。 อ๋อ อยู่คัมฟอร์มฮั่น อยู่คัมฟอร์มเฉิงตู 一个人自驾到这边来玩。 อ๋อ you tourist travel you cannot speak English No. a little bit อันนี้เธอ一点点都不需要。 คุณเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหม โอเค 算是过来旅游，然后留在这边的，在这边待了1个月。 อ๋อ มาเที่ยวที่นี่1 เดือน โอ้โหwhere you friend No， 一个人。 อ๋อ alone 一个人。 อ๋อ 一个人。 อีกเกอร์อ๋อพาไปดื่มกาแฟที่ร้านผมเป็นอาสาสมัคร around here อ๋อ there โอเค go Go。OK。 ก็ลองมาเที่ยวกับเขาดู อ๋อ power bank ชาร์จแบตเตอรี่ 没。 พามาทำอะไร เห็นเขาบอกว่าร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆ กาแฟตอนกลางคืน โอเค go มีเจอสามเขาบอกว่าวันนี้บังเอิญจัง เจอกันตั้ง 2-3 ครั้ง 3 ครั้ง โอ้感谢嘉玲。 นอกจากนี้ยังมีดาราจีนอีกมากบอกว่าหน้าร้าน โอ้ เป็นร้านดัง โอ้เฟมัสคือว่าเขาจะพาเราไปร้านดังย่านนี้ เป็นร้านที่แบบดาราจีนอะไรก็มานะเขาว่ากันyour name fan name ลืมชื่อเขาซะแล้ว 我叫范馨香，叫我香香就可以。范馨香，范馨范香香对，范香对，啊范馨香，范馨香对，哦对Benz 笨 Benz 笨 yeah สื่อสารกันยากแท้ อ๋อ dance with you เป็นการเต้นแบบทิเบต ดื่มถ้วยยูนาน อ๋อ โอเค โอเคเขาชวนดื่มถ้วยยูนานคืออะไรถ้วยยูนาน 小姐呢？在哪里？ เหนื่อยพาไปเต้นมาแล้วก็พามากินกาแฟใช้หัวใจจะหลุดไหมเนี่ย และแล้วผมก็บังเอิญหลุดเข้ามาอยู่กับเซียงเซียง เพื่อนชาวจีนคนแรกของผมในการเดินทางครั้งนี้ ไอเราก็บ้ามากับเขาเลยเขาก็ให้ต้มกาแฟใหญ่เลย 不是，我在停车场的时候，他们把我认出来了，就是他们一群人很多嘛。 แกกินกาแฟไม่เป็น 我说啊，没有在公开，我不知道是谁了。然后 มีที่ไหนเดินเล่นชวนเต้น 你是不是今天要
กินกาแฟยิ่งสูงอยู่ด้วยเขาก็น่ารักดีนะคือเป็นผู้หญิงชาวฮั่นเราเจอเขาที่ร้านตรงเขาเหมือนเขาเปิดร้านตอนแรกอะคือเขาดื่มกาแฟอยู่แล้วเขาก็ชงกาแฟมาให้เราแล้วเราก็แบบไม่ได้อยากกินแต่ว่าเขาแบบให้กินหน่อยแล้วก็กินแล้วก็ดูวัดอยู่นะแล้วสุดท้ายก็มาเจอกันขี่มอเตอร์ไซค์เดินข้างทางแล้วก็มาเจอที่เมืองเก่าอีกทีนี้แหละชวนเดินเที่ยวยาวเลยผมไม่รู้ว่าแชงกรีล่าของคนอื่นหน้าตาเป็นยังไงแต่ด้วยมนต์เสน่ห์แปลกประหลาดของที่นี่สุดท้ายผมก็ได้มาลองจิบกาแฟกับสาวชาวฮั่นคนหนึ่งที่ดูเหมือนเราจะพยายามคุยกันผ่านทุกอย่างที่เราพอจะนึกออกเสียงลาออกจากงานมาได้เดือนกว่าๆและขับรถเปิดท้ายขายกาแฟไปเรื่อยๆตามเมืองต่างๆเพราะต้องการอิสระในชีวิตและพบปะกับผู้คนในระหว่างทางไปด้วยเป็นความฝันและไลฟ์สไตล์ของชาวจีนยุคใหม่ซึ่งบังเอิญมีผมหลุดเข้ามาแทรกในเรื่องราวของเธออย่างไม่น่าเป็นไปได้ ล่าสุดให้พาไปซื้อชาเนยแล้ว ไม่ได้กลับง่ายๆนะกินชานมชาเนยอะไรอยู่นะร้านนี้อ๋อ它有咸口和甜口的，你喜欢喝甜的还是咸的？ อ๋อ เป็นการคุยแบบนี้咸的很多人喝不习惯。ชอบแบบไม่หวานครับ我喜欢不甜的。哦，一个甜的，然后2个酸奶。อ๋อโอเคนี่เขาเลี้ยงกาแฟแล้วนี่จะเลี้ยงชานมชาเนยอีกนะจะให้เขาเลี้ยงเยอะไปแล้ว ผมได้มีช่วงเวลาที่ดีและครูสอนภาษาจีนไปด้วยในตัวที่น่าแปลกคือเซียงรู้จักกับคนที่นี่หลายคนจนผมแปลกใจเอาชื่อ喜欢这个味道吗？เอารสชาติไหมผมไม่คิดว่าจะมีร้านหม่าล่าเปิดอยู่ในเวลาตี 1และเราทั้งคู่จะมาถึงจุดนี้อาหารถูกสั่งมาเต็มโต๊ะเพราะเซียงอยากให้ผมลองกินหลายอย่างซึ่งสุดท้ายผมต้องรีบชิงจ่ายก่อนที่เซียงจะจ่ายให้ผมไปทุกอย่างดีใจที่ได้รู้จักด้วยนะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกโอเคเมื่อคืนอากาศหนาวติด-4รุ่งเช้ามอเตอร์ไซค์ก็เลยเคลือบน้ำแข็งไปทั้งคันผมแยกกับเซียงที่เจดีเป็นค่ำคืนในแชงกรีล่าที่ทำให้ผมรู้ว่าถึงแม้เราจะพูดกันคนละภาษาแต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้ถ้าให้เวลากันมากพอผมออกเดินทางพร้อมกับบางสิ่งที่ได้พิสูจน์ว่าการที่อยากรู้จักชาวจีนที่แท้จริงนั้นก็อาจจำเป็นต้องเดินทางมาให้ถึงที่น้ำใจและรอยยิ้มตลอดเส้นทางก็ช่วยยืนยันอะไรได้หลายอย่างกับความรู้สึกที่ผมมีต่อชาวจีนผมเดินทางเข้ามายังวัดลามะสงจ้านหลินวัดแห่งนี้มีอายุเก่าแก่กว่า300ปีและเป็นวัดที่สำคัญในแชงกรีล่านี่จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้คนมารวมตัวกันอย่างเนืองแน่นคนจีนเป็นชาติที่ชอบถ่ายรูปนั่นจึงทำให้คนที่มีกล้องอย่างผมก็มีประโยชน์กับหลายๆคนในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแบบนี้
ผมถ่ายรูปให้กับ2 แม่ลูกในชุดของชาวทิเบตก่อนที่ผมจะถ่ายรูปกับเขาบ้างไว้เป็นที่ระลึกผมคิดว่าในการเดินทางการที่เราได้พบสิ่งใหม่ๆนั้นอาจเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องพบอยู่แล้วแต่ในอีกหนึ่งความรู้สึกที่ผมมีต่อดินแดนแห่งนี้มันอาจจะคล้ายกับความรู้สึกที่ไม่ต่างไปจากการอยู่บ้านของตัวเองอาจเป็นเพราะชาวจีนและภาษาจีนที่ผมต้องคลุกคลีมาตั้งแต่เด็กในร้านของพ่อแม่และปู่ของผมก็เป็นคนจีนที่เดินทางมาจากประเทศจีนทำให้วันนี้ผมถึงเข้าใจความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเป็นครั้งแรกไม่ไหวแล้วหนาวเกินมาแดดแรงๆนึกว่าไม่หนาวข้างในก็ใส่4 ชั้นแล้วนะต้องเพิ่มอีกชั้นหนึ่งหนาวมากไม่ไหวก็ไม่รู้ทำไงละหนาวมากตอนนี้น่าจะ4 องศาแล้วตากลมขี่สัก90โอ้โหรู้เรื่องเลยเมื่อคืนก็-4ไปแล้วหนาวไม่รู้ว่าแชงจะหนาวขนาดนี้ทีชีวิตไม่ง่ายยิ่งเราต้องเดินทางแล้วคำนี้ยิ่งถูกใช้งานได้บ่อยขึ้นผมใช้ชีวิตมาจนถึงจุดที่มันเริ่มจะเรียกว่าง่ายแล้วและมันก็เริ่มจะดูไม่มีความหมายอีกต่อไปปัญหาจึงเกิดให้เริ่มออกเดินทางที่ความลำบากในเส้นทางก็เริ่มจะถูกแทนที่ด้วยคำถามว่าในสุดท้ายแล้วปลายทางจะยังคงมีสิ่งที่เราต้องการอยู่หรือเปล่าเอาอะไรดีวะนี่จะกินข้าวเป็นงงทุกรอบถ้าสั่งตามร้านอาหารตามสั่งนะมันก็จะแบบไก่จามไม่มีคนมารับออเดอร์เลย这个也不快这个ก็สั่งผ่านรูปเอาง่ายๆชี้เอาอย่างนี้เลยไวสุดผมสั่งเกี๊ยวหมูน้ำที่ดูรสชาติจะเข้มข้นมากกว่าบ้านเราพอสมควรผมไม่รู้สึกต้องปรับตัวอะไรกับอาหารที่นี่เพราะการเติบโตมาในชีวิตของผมนั้นแม่ก็ทำอาหารจีนให้ผมกินมาตั้งแต่เด็กๆจนบางครั้งได้กินอาหารที่นี่ก็ดันคล้ายกับรสชาติของที่แม่ทำจนคิดไปว่าสูตรอาหารคงส่งต่อกันมาไกลถึงบ้านเราเดินทางออกห่างจากแชงกรีล่าเพื่อมุ่งไปยังเต๋อชิงโดยหันหัวรถไปยังมณฑลเสฉวนแต่ผมก็ต้องมาหยุดที่ทิวทัศน์ที่น่าทึ่งด้านหน้ากับสถานที่ที่เรียกว่าโค้งแม่น้ำแยงซีหรือโค้งโอเมก้าแชงกรีล่าที่มีสายน้ำแยงซีเกียงไหลโอบล้อมนี่คือดินแดนที่มีน้ำไหลลงมาจากเทือกเขาหิมาลัยเป็นพื้นที่ที่เป็นมรดกโลกและมีขนาดใหญ่จนเห็นถนนเป็นเส้นสีขาวเล็กๆในระยะไกลหุบเขาในดินแดนแห่งนี้ทำให้ทุกอย่างดูเล็กลงผมไม่คิดว่าสถานที่ที่ห่างจากบ้านตัวเองสัก 3,000 กิโลเมตรจะสามารถมีความแตกต่างทางภูมิทัศน์กันได้มากขนาดนี้และผมก็ยังคงต้องออกเดินทางต่อในสภาพอากาศที่ดูเหมือนจะเริ่มหนาวขึ้นในช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดและแสงแดดจ้าผมมีนัดที่จะได้พบกับพี่ๆไบเกอร์ชาวไทยทุกคนที่โรงแรมในตอนเย็นและพี่ชายก็ส่งโลเคชั่นสำคัญมาให้ผมในเส้นทางนั่นคือจุดของยอดเขาไปมาที่ทุกคนกำลังพยายามขึ้นไปให้ได้ผมที่ขี่รถไปในทิศทางเดียวกันแบบไม่รีบร้อนก็เริ่มจะได้สัมผัสบรรยากาศของหิมะอีกครั้งในเส้นทาง เริ่มสวนกับคณะชาวไทยที่เริ่มขี่ลงมาจากภูเขา
หลายคนบอกว่าไม่สามารถขึ้นไปได้แล้วเพราะเส้นทางเป็นน้ำแข็งรถที่มีน้ำหนักมากพอล้มก็ไม่สามารถยกขึ้นมาได้ง่ายๆนั่นจึงทำให้ทุกคนเลิกที่จะขึ้นไปบนเส้นทางนี้รถมอเตอร์ไซค์เกือบ20 คันบอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่ผมก็อยากไปเห็นหน้าตาความเป็นไปไม่ได้นั้นก่อนทางไม่น่าไปต่อได้แล้วน้ำแข็งมันลื่นเริ่มตันหายใจก็ไม่ค่อยดีลองไปดูก่อนความสูงที่เริ่มมากกว่า 4,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลทำให้การใช้แรงและการหายใจเป็นไปได้ยากหนักกว่าทางดินอีกหายใจไม่ออกนะเร็วว่ะของจริงไม่น่าไปต่อได้แล้วมั้งโอเคตรงนี้ยังได้อยู่นะไปดูจะถึงยอดแล้วไม่มีใครเลยโอ้เหนื่อยใช้ได้เริ่มเย็นละไปขึ้นไปแล้วก็จะรีบลงถนนเริ่มเป็นน้ำแข็งเป็นช่วงๆในเส้นทางขึ้นไม่แปลกที่รถมอเตอร์ไซค์หลายคันจะคิดว่าไม่สามารถขึ้นไปได้แต่โชคดีที่รถผมน่าจะมีน้ำหนักเบากว่ารถพี่ๆเขาหลายคันนั่นจึงทำให้รถผมมาถึงยอดเขาไปหมาได้ในที่สุดในเส้นทางที่ฉโลมไปด้วยน้ำแข็งและมีความสูงถึง 4,292 เมตรจากระดับน้ำทะเลผมรู้ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วบนยอดเขาถึงแสงอาทิตย์จะค่อยๆลับไปหลังเขาผมก็ยังคงไม่ได้ออกห่างจากวิวที่วันนี้ผมพยายามสร้างขึ้นมาผมยังคงต้องเฝ้าระวังความน่ากลัวในการลงเขาที่เส้นทางเป็นน้ำแข็งโชคดีที่ได้พบพี่คนไทยอีกคนบนยอดที่มีรถขนาดใหญ่กว่าผมไม่มากมายนั่นจึงทำให้เราช่วยกันดูในยามลงจากภูเขาและผมก็มาถึงเต๋อชิงภายใต้ทิวทัศน์ของโรงแรมที่มองเห็นเขาเหมยหลี่ตรงหน้าดวงดาวรายล้อมภูเขาหิมะอากาศหนาวจับใจบนเตียงที่ยังคงไม่อุ่นพอผมอยู่ที่เต๋อชิงในช่วงเวลาที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งผู้คนที่โรงแรมตื่นกันแต่เช้าเพราะความแน่ใจที่จะได้เห็นเทือกเขาเหมยหลี่และยอดของเทือกเขาที่ฉโลมด้วยแสงแดดอย่างเด่นเป็นสง่าผมอยู่ในช่วงเวลาที่อากาศติดลบทุกค่ำคืนการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ไกลจากบ้านมาจนถึงเต๋อชิงได้อยู่ลำพังบ้างและได้พบกับคนไทยที่ข้ามประเทศมาด้วยกันบ้างวันนี้ทุกคนนัดกันว่าจะเดินทางไปยังอุทยานย่าติงซึ่งนั่นก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่หลายคนที่มาประเทศจีนคงไม่อยากพลาดความงามของอุทยานย่าติง
ผมเติมน้ำมันให้เต็มถังทุกครั้งเท่าที่พอจะทำได้ เพราะบางครั้งปั๊มน้ำมันก็อยู่ห่างกันเกิน200หรือ300กิโลเมตรก็ยังมีหรือบางครั้งเราอาจจะประมาทลืมเติมน้ำมันเพราะคิดว่าตัวเองมีอยู่เป็นครึ่งถังแบบนั้นก็อาจจะทำให้น้ำมันหมดได้ง่ายๆผมเดินทางออกมาที่ประตูเมืองเต๋อชิงภาพของเทือกเขาเหมยหลี่ยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจนสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมยังคงเป็นรูปแบบของชาวทิเบตการเดินทางไกลช่วยเปลี่ยนทิวทัศน์ให้ต่างออกไปจากเดิมแต่ผมยังรู้สึกว่าลึกๆภายในใจเราก็ยังคิดถึงทิวทัศน์เดิมๆที่เราจากมาอยู่บ่อยครั้งผมเคยเห็นแต่สีเขียวบนถนนหรือบางครั้งก็เป็นสีของดินทรายไม่บ่อยที่ตัวผมเองจะได้ขี่รถบนถนนที่มีสีขาวและอุณหภูมิของท้องฟ้าก็ดูจะเป็นสีน้ำเงินเข้มขึ้นภูเขา1ลูกลงภูเขา1ลูกหรือบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นภูเขาเพราะเส้นทางข้างหน้าถูกเจาะทะลุด้วยอุโมงค์ที่มีความยาวหลายกิโลเมตรเป็นช่วงเวลาที่หลบความหนาวเย็นอีกครั้งของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตากลมหนาวมาไกลเราไม่รู้ว่าทิวทัศน์ที่ปลายอุโมงค์จะมีหน้าตาแบบไหนเพราะบางครั้งหลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนไปโดยฉับพลันลำธารสีมรกตภูเขาหินขนาดใหญ่ที่โอบล้อมเรารู้ตัวอีกครั้งเราก็มักจะอยู่กึ่งกลางซอกเขาเป็นถนนที่ทำให้คนเราหยุดคิดไม่ได้ว่ามนุษย์จะสามารถสร้างทั้งหมดนี้อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างน่าอัศจรรย์นี่ฮะสั่งบะหมี่มาคือที่นี่แล้วคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยนะมันเป็นภาษาจีนหมดแล้วพอจะสั่งก็เอาโทรศัพท์ไปจ่อภาพดูว่ามันแปลว่าอะไรแล้วค่อยจิ้มให้เขาดูจริงๆแล้วคนจีนเขาก็ประชากรเขาเยอะมากกันเนาะเขาก็ไม่ได้แคร์ว่าจะต้องมีนักท่องเที่ยวหรืออะไรยังไงแล้วทีนี้ก็ภาษาก็แทบจะไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษอะไรกันได้เลยคือน้อยคนมากที่จะพูดได้ฉะนั้นมันก็การมาเที่ยวที่นี่ก็เป็นประเทศที่เหมือนเป็นใบ้เหมือนกันนะใช้ภาษามืออะไรก็ยากกว่าปกติเพราะว่าคำพื้นฐานอะไรพวกนี้เราใช้ไม่ได้เลยเมื่อกี้จะถามเขาว่าห้องน้ำอยู่ไหนก็คุยไม่รู้เรื่องความจริงแล้วคิดพิมพ์ว่าห้องน้ำใน Google เนี่ยเขาดูแปลเป็นจีนนะเขาก็แถวนี้ไม่มีเลยแถวนี้ไม่มีเลยเราก็เลยแบบงงเห็นร้านอาหารเยอะมากอะไรเงี้ยโรงแรมก็เยอะสุดท้ายเขาก็แบบโทรถามเพื่อนอะไรเป็นภาษาจีนแล้วก็ทำไมการหาห้องน้ำเป็นเรื่องใหญ่เราก็เลยโอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาตามข้างทางเป็นแบบดินก็งงเหมือนกันหรือว่าเขาเห็นคำว่าห้องน้ำเป็นอย่างอื่นหรือเขาคิดว่าเราจะอาบน้ำก็ไม่รู้นะจริงๆแล้วนี่มันคือบะหมี่ที่เป็นแบบรสชาติหม่าล่าเลยนะกินแล้วชาลิ้นเลยหม่าล่าแบบไม่เข้มข้นไม่มันเกินหรือว่าเป็นเมนูสั่งมั่วที่อร่อยมากอากาศยังคงหนาวเย็นตลอดเส้นทางในการไปอุทยานย่าติงเมืองน้อยเมืองใหญ่ผ่านเข้ามาให้ได้พบเห็นหรือบางครั้งเส้นทางก็ตัดเราออกเข้าสู่ถนนโล่งๆกับหิมะเป็นแนวยาวใบไม้เปลี่ยนสียังพอมีให้เห็นในช่วงปลายฤดูฝูงจามรีขวางอยู่เต็มถนนคล้ายกับฝูงควายในบ้านเราทุกอย่างดูสวยงามและเรียบร้อยเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรให้คอยกังวล应该骑慢一点。อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่เราก็ขี่มาเลนนี้เนาะแต่ว่ามันเบียดแล้วตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะลื่นมากถ้าเดินก็ยังลื่นเลยขี่ช้าๆแล้วก็ถนนบีบให้เหลือแค่เลนเดียวเราก็ลื่นตรงนี้ลื่นแบบเบาๆแล้วก็
สไลด์เพราะเขาเบียดมาด้วย เราก็ล้มแล้วก็น่าจะโดนรถเขาหน่อยนะแต่ดีที่ซื้อประกันมาด้วยตรงนี้ถือว่าเป็นถนนที่อันตรายมากคือมันจะเป็นน้ำแข็งแบบฟรอสต์เต็มไปหมดเลยแล้วก็ตรงนี้ไม่มีสัญญาณเน็ตและติดต่อใครไม่ได้แต่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีกลุ่มคนไทยเนี่ยมาด้วยกันแล้วก็พี่ไกด์ที่เป็นคนจีนน่าจะมาเคลียร์ได้นะแล้วน่าจะตามมาละก็ดีที่มีคนช่วยเคลียร์ได้เพราะถ้ามาเองคนเดียวตรงเรื่องแบบนี้ก็น่าจะไม่ได้เลยสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเลยทีนี้โอ้ยวุ่นวายไปหมดแต่อันนี้เจอพี่ๆในทีมละแต่ว่าเดี๋ยวเรารอไกด์มาว่าไกด์จะมายังไงให้เขาช่วยเคลียร์หน่อยนี่เจ้าของรถนะฮะก็เราก็อยู่นู้นไปคือเลนมันเหลือเลนเดียวแล้วเนาะแล้วเขาก็กลางๆไงเขาก็เบียดให้เราลงน้ำแข็งซึ่งเมื่อกี้เขาจะหลบได้ใช่ถ้าเราเมื่อกี้พี่ยังผ่านมาได้เลยช่องเล็กๆอ่ะมันเยอะเขาไม่ยอมหลบให้เราใช่ถ้าเขาชิดขวาสุดอ่ะก็จะไปได้ใช่ครับคนจีนต้องระวังไงใช่รถครับรถให้หลบเขาก็ไม่อยากว่ากันเนาะมันก็เป็นอุบัติเหตุแหละแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะมันเหลือเลนเดียวแล้วช่องอันนี้คือรถสีขาวเขาเนาะหรือถ้าเขาชิดขวาเนี่ยมันก็ตรงเนี้ยเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆมี2 ปีผ่านได้เลยแล้วผมก็จะไม่ต้องไปอยู่ตรงฟรอสต์ไบต์ตรงนี้น้ำแข็งล้อผมร่วงทีนี้มันก็จะเป็นเลนที่เราจะอยู่บนเลนน้ำแข็งนะมันก็จะลื่นมากเนี่ยคือแบบว่าแค่เดินก็ลื่นแล้วมันก็เลยเป็นการเบียดให้เราลื่นไปฝั่งนี้เราก็ไปโดนรถเขาด้วยนี่เดี๋ยวพี่เดินยังลื่นไอสเก็ตคือไม่ต้องพูดถึงการขี่มอเตอร์ไซค์เลยอ่ะแล้วมันไม่ได้อ่ะพี่ไกด์เรามาแล้วครับพี่อาวุธเขาติดต่อพูดคุยกันดูว่าจัดการยังไงได้บ้างปวดหัวแล้วเจ็บไหมเปล่าไม่ครับไม่เจ็บนะไม่ครับเกิดอะไรขึ้นอีกเบรกมันไอตัวเนี้ยมันขยับขึ้นมาไงทำให้มันติดกับคันเร่งต้องคลายประกับมือแล้วก็อันนี้มันนิดหน่อยนะเดียวโอ้ยหายใจลำบากวะแต่สวยชิบหายสวยนู่นเลยดิผู้ประสบภัยผมให้เขาเอากุญแจมาแล้วไปเอาตัวรอด let's go ให้จบไปผมไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดในร่างกายส่วนใดทั้งที่รถถลายลื่นลงไปบนน้ำแข็งความเสียหายของรถผมและรถคนจีนก็ไม่มากมายนักผมจ่ายค่าทำสีและค่าเสียเวลาของรถเขาเป็นจำนวนเงิน 7,500 บาทนั่นเป็นราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความผิดพลาดของผมเองบนท้องถนนการเคลียร์ปัญหาอาจจะได้ข้อสรุปที่ดีกว่านี้แต่นั่นอาจหมายความว่าบางคนอาจต้องรอผมอยู่ที่นี่และฟ้าที่ใกล้จะมืดกับอากาศที่หนาวขึ้นทุกทีคงไม่ใช่ความคิดที่ดีในการตัดสินใจลักษณะนั้นผมเดินทางต่อเข้ามายังเขตของอุทยานย่าติงเข้าสู่ที่พักและรู้ว่าตัวเองปลอดภัยดีก็โชคดีแค่ไหนแล้วอากาศเริ่มหนาวขึ้นไปจนถึงติด-6 ถึง-8ผมยังไม่ได้มีโอกาสเช็คมอเตอร์ไซค์ของตัวเองดูให้เรียบร้อยนักเพราะช่วงเวลาที่ไร้แสงแดดแบบนี้ก็ยากเกินที่จะทำอะไรได้เมื่อคืนนี้หนาวติด-8โอ้แล้วทางที่เราวิ่งลงมาที่เป็นน้ำแข็งนั้นนะก็ติด-5ซึ่งเป็นทางที่หลายๆจุดเนี่ยมันแบบบีบให้เราเหลือแค่ถนนเลนเดียวแล้วพอถนนเหลือเลนเดียวเนี่ยเท่ากับว่าอีกเลนนึงเป็นน้ำแข็งซึ่งขึ้นไปขี่ไม่ได้มันลื่นเป็นน้ำแข็งที่มันแบบขึ้นไปปุ๊บเป็นไอสเก็ตเลยซึ่งเมื่อวานก็เกิดอุบัติเหตุซึ่งถ้าพูดกันในหลักการก็คือเราผิด 100% อยู่แล้วแต่ว่าพอมันเกี่ยวกับธรรมชาติเนาะถนนมันบีบเข้ามาให้เหลือเลนของเขาเลนเดียวที่แบบเราเข้ามาแล้วแหละเข้ามาในที่มันเป็นเลนเดียวแป๊บหนึ่งละแล้วมันไปไหนไม่ได้เขาไม่เบรกเราไม่เบรกซึ่งมันไม่เบรกก็จริง
เราทั้งคู่เนี่ยแต่ว่ามันเป็นการที่ไปกันอย่างช้าๆแต่ว่าการกินเลนกันมันก็ไม่มีการให้ไปกันต่อนะแต่ก็ไม่ว่ากันมันเป็นแบบอุบัติเหตุซึ่งจริงๆแล้วคนจีนก็เป็นคนน่ารักนะคือเกิดอุบัติเหตุเขาก็ไม่ได้มาว่าไม่ได้มาอะไรเราก็พยายามจะหาทางออกซึ่งพอเราบอกว่าเราเป็นไทกัวนะซึ่งแปลว่าคนไทยเขาก็ยิ้มนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาไปที่ไหนในประเทศที่พอเราบอกว่าเราเป็นไทกัวเขาก็จะยิ้มแบบเหมือนกับเฟรนลี่กับเราพอสมควรก็เป็นเรื่องที่น่ารักดีเราก็ไม่ได้มองว่าเมื่อวานเป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไรเพราะว่าก็เป็นประสบการณ์ความจริงเราก็ถือว่าประมาทด้วยความจริงถ้าให้เป็นทางที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นควรจะหยุดรถทันทีแล้วคิดก่อนอะไรก็ได้แต่ว่ามันความเร็วมันมาประมาณนึงแล้วมันก็หยุดพยายามจะหยุดแล้วมันก็ได้เท่าที่เห็นก็สไลด์น้ำแข็งไปโดนรถเข้าไปลอยอย่างที่เห็นนิดหน่อยก็เป็นอุบัติเหตุที่เราเองก็ผิดแล้วก็ในจุดนั้นมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเกิดอุบัติเหตุได้บ่อยตอนที่เราล้มลงไปเนี่ยคือเราล้มลงไปลงน้ำแข็งแล้วเราก็สไลด์ไปแล้วเราพยายามจะแบบหันไปไม่ให้ไปโดนรถเขาอะแต่มันก็สไลด์ไปโดนรถเขาหน่อยหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเราบังคับได้ดีที่สุดแล้วที่มันไม่ทำให้รถเขาบุบนะมันคือเป็นการข่วนเขาจริงๆแล้วเราเดินทางรถทริปมาก็หลายทริปนะแต่เราก็ไม่เคยแบบมาใส่เสื้ออากาศเหมือนกับ2ทริปหลังนี้นะเราเพิ่งมาเริ่มใส่เองเพราะว่ามีพี่ๆหลายๆคนแนะนำว่าเฮ้ยเบนเดินทางไกลขนาดเนี้ยน่าจะแบบใส่เสื้อเซฟตี้อะไรบ้างนะซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะแบบลุคเราเนาะเราก็รู้สึกว่าเรามีแฟชั่นในแบบที่แบบเราอาจจะไม่ได้อยากใส่เสื้ออากาศซึ่งตอนหลังเรารู้สึกเกิดอุบัติเหตุมาบ้างแล้วอะไรมาบ้างแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเซฟตี้ตัวเองมากขึ้นบ้างจะมาลุคคูลอย่างเดียวคงไม่ใช่เอามาเป็นตัวของตัวเองอย่างเดียวตลอดก็คงไม่ถูกซึ่งเมื่อวานเนี่ยคือเราล้มลงไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราใส่กางเกงเซฟตี้นะมี CE level 2กันหัวเข่ามีการสะโพกมีบูทที่เป็นแบบว่ากันหน้าแข้งหลายๆอย่างแล้วก็เสื้ออากาศที่กันมีกาดหมดเลยแต่ประเด็นก็คือเราเนี่ยได้แบรนด์โทรเทคเนี่ยมาเซฟตัวเราไว้เยอะเลยคือเราอยากจะพูดถึงแบรนด์นี้เลยแหละว่าหลายๆคนแนะนำเรามาเราก็ได้ใช้จริงๆซึ่งแบบเราก็ไม่คิดว่าใช้แล้วเราจะมาล้มแบบนี้เลยหัวเข่าเราแทงเข้าแขนเราตรงเนี้ยแทงเข้ากับพื้นเหมือนกันซึ่งเรามีกาดทั้งคู่แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราไม่มีกาดจุดแรกที่เราแทงลงไปคือหัวเข่าแตกแน่นอน 100%เราไม่ได้มาเร็วก็จริงแต่ตอนที่ล้มน้ำหนักของรถทั้งคันมันแทงลงไปที่พื้นแล้วมันก็ถลายไปด้วยไปพร้อมกับหัวเข่าเราเนี่ยแต่เราตื่นมาคือเราไม่เป็นไรเลยวันนี้เราคือแบบไม่มีช้ำไม่มีเคล็ดขัดยอกอะไรเลยทุกอย่างเสื้ออากาศนี่คือเอาอยู่ต้องบอกว่าความเร็วนี่มันไม่มากเนี่ยเสื้ออากาศเนี่ยมันช่วยเราได้สูงมากๆคือถ้าความเร็วเวอร์คุณขี่220 140อะไรคือก็เขาก็ช่วยคุณไม่ได้แต่ช่วยคุณได้นิดเดียวนะแต่คือเราไม่ได้ขี่เร็วแล้วก็ตรงจุดนั้นเป็นจุดอุบัติเหตุที่แบบเรารู้สึกคิดถูกมากที่แบบมาแต่งตัวที่เป็นเซฟตี้แบบนี้ในวันนี้นะเพราะว่ามาบ้านต่างเมืองแบบนี้ถ้าเกิดเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคงจะแย่ถึงเราจะมีไกด์มาซัพพอร์ตเราทีหลังอาจจะไปโรงพยาบาลหรอหรืออาจจะต้องบินกลับหรออะไรหลายๆอย่างก็จะแย่ขึ้นที่เราจะต้องเป็นซึ่งวันนี้เราต้องเดินขึ้นเทรคกิ้งขึ้นเขาอุทยานแห่งชาติย่าติ่งด้วยซึ่งถ้าเกิดไม่ได้มีเสื้ออากาศแล้วเมื่อวานเป็นอย่างนั้นหัวเข่าแทงลงไปวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันว่าอาจจะต้องนอนโรงแรมหรือว่าจะต้องนอนโรงพยาบาลก็ไม่รู้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่อยากมาพูดถึงเรื่องเสื้ออากาศนะคือผมเดินทางมาเยอะแหละแล้วไม่ได้คิดว่าอยากจะใส่รู้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นแต่ว่าเรายังติดลุคที่เราชอบอยู่แต่วันนี้เราเคยเกิดอุบัติเหตุอะไรมาแล้วเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราก็รู้สึกว่าอะไรที่มันควรมีก็ควรจะทำวันนี้เราก็เลยแบบรอดไปได้โอ้นี่หัวเข่าคือแบบแข็งโป๊กเราก็แบบหลายๆอย่างใส่ไปตอนแรกก็ไม่ชินแบบมันลุ่มล่ามหรือเปล่าแต่พอเกิดอุบัติเหตุจริงลุ่มล่ามเอาลุ่มล่ามเลย ไม่รู้สึกลุ่มล่ามนะหลังๆก็รู้สึกชินแหละแล้วก็รอดด้วยพอมานั่งดูร่องรอยของรถนี่ก็คือแอบหนักเหมือนกันนะการล้มนี่คือปกติมันต้องออกมาอยู่ด้านนอกเนี่ยเพื่อการล้มเนาะแต่พอมันล้มปุ๊บเนี่ยคือเอียงบิดมาทางนี้เลยองศาก็คือเปลี่ยนมาเป็น 45 องศาแทนก็แรงมากเราดัดกลับมาก็ไม่ได้นะคือเดี๋ยวเราจะต้องหาคลายน็อตเพื่อที่จะให้มันมากันล้มที่เดิมอีกทีนึงแต่คือมันล้มจนขนาดว่าการล้มเราสะบัดไปทางเนี้ยพร้อมกับหัวเข่าโอ้เห็นร่องรอยแล้วก็ใช้ได้อยู่เมื่อวานรู้สึกไม่เป็นไรมันนิดเดียวเองล้มแบบแค่ล้มแปะถลายนิดหน่อยอะไรเงี้ยความรู้สึกนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเซฟตี้มาดีด้วยแหละเราก็เลยไม่รู้สึกแต่พอมาดูก็ใช้ได้
โอ้วันนี้ชิวๆนะ ได้เวลาออกเดินทางขึ้นสู่อุทยานย่าติงอาจมีเรื่องไม่คาดคิดหรือเรื่องน่าตกใจผ่านเข้ามาบ้างแต่ทุกอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมน้อมรับเพราะนี่คือภาพรวมของรูปแบบในการเดินทางที่ผมแสวงหามีความสุขก็หลั่งเอนโดรฟินมีปัญหาก็หาทางแก้ไขและปล่อยให้เป็นเรื่องเล่าที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าทิวทัศน์ที่เรากำลังมุ่งไปที่นี่เป็นจุดที่เราต้องนั่งรถบัสขึ้นไปก่อนและแน่นอนว่าความสูงของที่นี่ที่เราสามารถขึ้นมาได้นั้นก็มีความสูงถึง 4,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลที่แห่งนี้มีความหนาวเย็นตลอดทั้งปีแต่ในช่วงการเดินทางของผมที่เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวที่นี่เลยเต็มไปด้วยหิมะที่อัดแน่นและแน่นอนว่าอาจมีหลายจุดที่เป็นน้ำแข็งตัวอักษรของชาวทิเบตยังคงมีให้เห็นในป้ายบอกทางภาษาจีนผมคิดว่าในฤดูนี้อาจไม่ได้มีนักท่องเที่ยวแน่นจนเกินไปประเทศจีนมีสถานที่ที่มีขนาดใหญ่และหลายครั้งบางสถานที่ถึงแม้จะมีคนมากบรรยากาศก็ยังดูไม่อึดอัดแบบที่คิดไว้และนี่คงเป็นเสน่ห์ของการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศจีนที่ผมเพิ่งมีโอกาสได้มาสัมผัสเป็นครั้งแรก 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคเจียบายบายนี่ไปบอกเขาว่าอะไรครับพี่ไปบอกเขาว่าอะไรเนี่ย ก็บอกว่าเบนแบบเป็นยูทูบเบอร์ของไทกัวอ๋อแล้วแบบเขาก็เห็นใน Google น่ะแต่เขาบ้านเขาดู Google ไม่ได้นะดูพอเขาดูเขาก็แบบโอ้โหเห็นที่เบนขึ้นปกไว้ใน YouTube เลยเขาก็อุ้ยตื่นเต้นมากเลยคือมากับพี่ชายนี่ครับก็ถ้าใครชอบให้ดิวสาวให้นี่คือพี่ชายนี่ เขาจัดให้ทุกคนคอนเทนต์ถ่ายรูปเล่นดูไอเรายังงงอยู่ดีสาวๆเดินมาหาแกนี่เรียกว่าดิวทุกเมืองเลยใช่ไหมไม่แต่มันก็ดีนะมันเหมือนเป็นอะไรนะเมจิกเลยนะเมจิกโมเมนต์เราได้สื่อสารกับชาวบ้านที่นี่ด้วยใช่แล้วเรารู้ลึกเราก็ฟิลเพื่อนเฮฮากันแหละใช่นี่เห่าอะไรไปเราก็จะได้รู้ของกินพื้นที่เอาจริงอย่างเมื่อวานนั้นน้องเสียงพาไปกินหม่าล่าร้านโลคอลใช่ซึ่งเราก็จะดูตามรีวิวซึ่งรีวิวที่คนมาเที่ยวมากินแล้วเขาก็รีวิวแต่จริงๆมันอาจจะมีอร่อยกว่านั้นอย่างเชียงใหม่บ้านผมผมก็จะมีของกินที่แบบข้าวซอยที่ร้านที่คนเชียงใหม่กินกันคือมันต้องคนถิ่นรู้ใช่กะเพราร้านไหนอร่อยก็ตามกันได้นะครับที่ชายมอนสเตอร์นะเขาสามารถดิวสาวให้คุณทุกที่ไม่ไหวจริงก็ดิวเองจะดิวเองเหรอใช่เป็นเหยื่อความเฟรนลี่ของคนจีนมีอยู่ทุกที่ผมได้รับรู้สิ่งนี้หลังจากได้พูดคุยกับคนจีนระหว่างทางและการขอความช่วยเหลือจากพวกเขาก็ไม่ได้เป็นแบบที่เคยคิดไว้หลายครั้งที่สื่อพยายามทำให้ประเทศนี้ดูแย่หรือแรงน้ำใจให้ได้มากที่สุดซึ่งเมื่อผมได้อยู่ที่นี่และได้ประสบทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเข้ามาทุกอย่างก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมดเหมือนที่สื่อพยายามให้เราได้รับสารตอนนี้เราก็มาถึงมณฑลเสฉวนแล้วนะจังหวัดกันจือซึ่งเป็นเขตของอุทยานย่าติงนี่แหละคือตอนแรกที่เราเข้าลาวมาเนี่ยคือเราจะต้องผ่านมณฑลยูนานก่อนเป็นมณฑลใหญ่เลยก่อนจะมาถึงแชงกิล่าเนี่ยแล้วพอตัดเข้ามาย่าติงอุทยานย่าติงนะตรงนี้ก็คือมณฑลเสฉวนละคือเรียกว่าขับขี่กันข้ามมณฑลมาเลยพอมาถึงจุดนี้ก็กิโลก็ป่าไป 3,000 โลแล้วจากบ้านถือว่าเป็นทริปที่แบบบ้าคลั่งประมาณหนึ่งอันนี้ยังไม่รวมการกลับบ้านนะว่าจะนานขนาดไหนโอ้ยอากาศหนาวมากที่แห่งนี้คล้ายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชาวทิเบตเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของภูเขาหิมะ3พระโพธิสัตว์และ3ทะเลสาบที่ยิ่งใหญ่ในบริเวณอุทยานย่าติงซึ่งในเวลานี้ทะเลสาบก็เริ่มจะกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดแล้วและภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ของที่นี่ก็มีความสูงเฉลี่ยถึง 6,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลนั่นจึงทำให้ที่นี่ดูจะมีวิวอลังการมากที่สุดที่ผมได้พบเห็นตั้งแต่เดินทางเข้ามายังประเทศจีนเ
เราได้อาหารจีนมานะคือเขาบอกว่าเป็นอาหารที่แค่แกะน้ำใส่ก็มันก็เดือดเองนะเป็นข้าวหน้าไก่อะไรสักอย่างโอ้ยคนจีนนี่เฟรนลี่มากเลยนะคุยกันแล้วก็ส่งรูปให้แลก WeChat ไปแล้วก็ส่งรูปส่งวิดีโอแลกกันเมื่อกี้ตอนแรกๆวันช่วงแรกๆที่เจอไบเกอร์คนจีนเนี่ยเขาก็แลก WeChat ไปแล้วเขาก็แบบส่งภาพที่เขาแบบไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยส่งมาให้เราดูทุกวันนี้ก็ยังส่งมาอยู่เลยว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะคุณน่าจะมาตรงนี้คุณน่าจะมาตรงนี้ซึ่งแอป WeChat นี่มันดีมากเลยนะคือสมมติเขาพิมพ์จีนมามันก็แปลเป็นไทยได้เลยเราพิมพ์ไทยหาเขาเลยก็สะดวกดีน่ารักลองกินในนี่หน่อยก่อนที่จะไปเดินไกลแล้วก็เทน้ำลงไปนะพอเทถึงขีดที่เขาบอกก็ปิดเลยปึ๊บปิดฝา15 นาทีกินได้ครับหอมเดือดขนาดนี้น่าจะกินได้แล้วมั้งแบบปุดๆเลยลองเปิดหน่อยดิน่าจะได้แล้วแหละเดือดแล้วคิดว่ากินได้แล้วนะลองดูเดี๋ยวกันโอ้โหข้าวหน้าคล้ายๆแกงกะหรี่ไก่ตอนแรกกินเหมือนอาหารแมวตอนนี้เริ่มเป็นอาหารคนแล้วอร่อยไม่ต้องเดือดแล้วลูกที่เหลือเพียงน้อยนิดกำลังจะกลายเป็นน้ำแข็งไปทั้งหมดสภาพอากาศที่แตกต่างตั้งแต่บ้านของตัวเองที่แดดแรงๆอากาศร้อนๆจน2 ล้อพามาถึงอากาศติดลบถ้าเป็นในอดีตคงเป็นการขี่ม้าข้ามประเทศมาโชคดีว่าในทุกวันนี้มีม้าเหล็กที่ค่อยๆพาผมมาถึงมณฑลเสฉวนที่นี่ได้อย่างปลอดภัยผมเดินไปตามทางที่เต็มไปด้วยหิมะแต่ก็ได้ยินเสียงน้ำตกเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลและพอตามเสียงนั้นมาถึงยังจุดหมายภาพแปลกตาก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกน้ำตกที่พยายามไหลผ่านชั้นหินลงมาเริ่มก่อตัวกลายเป็นน้ำแข็งกลางอากาศเกาะติดกันเป็นแท่งคล้ายหินงอกหินย้อยธรรมชาติช่างมหัศจรรย์ในแบบของธรรมชาติทั้งหมดถูกทำไปโดยมีสัตว์โลกอย่างเราเป็นผู้ชมผมยังคงเดินชื่นชมหลายสิ่งหลายอย่างไปในเส้นทางและแน่นอนว่าเราไม่สามารถไปทุกที่ในที่แห่งนี้ได้ในเวลานี้บางจุดถูกปิดไปเพราะหิมะสูงมากเกินหลากหลายทะเลสาบที่สามารถมองเห็นได้ในมุมสูงกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดแล้วชาวบ้านกำลังจะเริ่มทยอยออกจากที่นี่เพราะความหนาวสุดขั้วกำลังมาเยือนในไม่ช้าและทุกอย่างก็จะกลับมาปกติอีกครั้งเมื่อหิมะละลายอันนี้เขาแปลว่าอะไรครับพี่อาวุธแปลว่าฉันรอเธออยู่ที่เต้าเฉิงย่าติงแล้วทำไมถึงต้องฉันรอเธออยู่ที่นี่ฮะกำลังคืออยู่เมืองจีนนะทุกที่ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในปัจจุบันนิยมมากว่าสมมุติเป็นอุทยานนะส่วนใหญ่ก็จะมีป้ายแบบเนี้ยเขียนว่าฉันรอเธออยู่ตรงไหนฉันรอเธออยู่ที่จุดแจโกฉันรอเธออยู่ที่กำแพงเมืองจีนก็เหมือนมีความโรแมนติกใช่ครับใช่ไหมครับครับโอ้โหครับพี่ครับโรแมนติกนะเนี่ยจีนนี่ความสูง 4,200 นะฮะคือชื่อทะเลสาบอะไรฮะภาษาจีนเรียกว่ากุ้งก่าโช่กุ้งก่าโช่ใช่ครับตัวช่อนี่เป็นภาษาทิเบตโช่คือแปลว่าทะเลสาบกุ้งก่าโช่ชื่อกุ้งก่าเป็นภาษาทิเบตครับทับศัพท์จากภาษาทิเบตมาซึ่งตอนนี้ก็เป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะโอ้โหผมโตมาในบ้านครอบครัวคนจีนที่เข้มงวดซึ่งเคยชินที่ไม่ได้มีโอกาสตัดสินใจเรื่องของตัวเองด้วยตัวเองพ่อและแม่เป็นผู้ชี้ชะตาทุกอย่างในชีวิตนั่นทำให้ผมไม่ค่อยขวนขวายอะไรเท่าไหร่ในตอนเป็นเด็กเมื่อเติบโตและได้มีโอกาสออกห่างจากครอบครัวผมก็เริ่มสร้างพื้นที่ในใจของตัวเองขึ้นมาใหม่
เรื่องที่ไม่คิดว่าตัวเองจะมีสิทธิ์ได้ทำหรือทำได้ผมก็สั่งตัวเองให้ออกไปทำประดุจว่าเป็นพ่อหรือแม่ของตัวเองและถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะทำสิ่งนั้นๆผมก็จะบังคับให้ตัวเองออกไปเจอโลกจนได้เพราะตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะเป็นนายตัวเองและหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่พร้อมทั้งหมดนั้นค่อยใช้เวลาในระหว่างทางเรียนรู้กันไปเวลาล่วงเลยมาและผมเพิ่งได้ค้นพบว่าตัวเองได้เป็นคนใหม่ที่ผมเพิ่งได้รู้จักผมค้นพบว่าไม่มีคำสั่งอีกต่อไปแล้วในหัวของตัวเองเวลานี้เพราะเราสนิทกับตัวเองมากขึ้นจนไม่จำเป็นต้องเคี่ยวเข็นและทุกครั้งที่ผมนึกถึงคำสั่งของตัวเองในวันแรกนั่นก็ทำให้ผมรู้สึกขอบคุณตัวเองที่ให้โอกาสและเชื่อใจพาตัวเองมาจนถึงวันนี้ได้ในเส้นทางที่หลายคนยังไม่อนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัสบางปั๊มเนี่ยเราต้องโชว์ใบขับขี่ที่จีนก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเราไม่สามารถเติมได้ที่นี่เขามีกฎหลายอย่างเหมือนกันวันนี้ก็ได้เวลาอัดยาวกับเส้นทางเก่าไปแชงกีล่าอีกครั้ง300 โลตูมเดียวถึง หนาวมากติด-6ตอนเช้านะตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ-2แล้วก็หนาวอยู่ดีที่นี่เขาก็กำลังจะปิดตัวลงแล้วนะเพราะว่าจะกลายเป็นแต่หิมะแล้วตอนนี้เราก็เดินทางหนีออกจากที่นี่อย่างเดียว หิมะมันไล่อยู่บนภูเขาลงมาเรื่อยๆวันนี้เป็นวันที่ผมต้องเดินทางกลับออกจากอุทยานย่าติงและคล้ายจะเป็นเส้นทางที่วนกลับสู่ประเทศไทยแต่แน่นอนว่าหนทางก็ยังคงอีกยาวไกลและอากาศของวันนี้ก็ดูจะหนาวมากที่สุดตั้งแต่ผมเคยได้ขี่รถมาเส้นทางข้างหน้ายังคงเป็นน้ำแข็งทั้งที่แดดออกเพราะความหนาวติด-6ในช่วงกลางวันแสกๆโอเคตอนนี้เรามาถึงเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อวันศุกร์นะก็เป็นเส้นทางที่น้ำแข็งยาวเราจะเห็นว่าเลนเนี่ยเหลือเลนเดียวแล้วเราก็ต้องขี่ตรงเนี้ยที่เป็นไอซ์สเก็ตเนี่ยอยู่ลื่นมากก็ยาวไปตรงลายกลางตรงวันนี้ไม่มีรถสวนครับไปกันยาวๆค่อยๆไหลไปยังมีถนนดำให้เห็นหน่อยต้องช้ามากๆนะถือว่ายาวมากโอเคถ้าไม่มีรถสวนก็ไม่ยากเกินไปวันนี้มันหนาวมากๆนี้โอเคข้างหน้ายังมีอีก โอ้ถนนเป็นน้ำแข็งหมดแล้วลูกดูอันนี้มันยังกว้างหน่อยนะนี่แหละตรงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆนะเพราะว่ามันเหลือเลนเดียวแล้วจริงๆอันนี้คือเลนฝั่งนี้ที่จะมาได้นะของเราก็เลนเดียวค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ถ้าจะหลอกผู้คนว่าผมขี่รถอยู่บริเวณขั้วโลกก็อาจจะมีคนเชื่อก็เป็นได้นี่เป็นทิวทัศน์ของประเทศจีนที่ยิ่งใหญ่ที่มีทั้งความดิบและความเจริญควบคู่ไปพร้อมกันหิมะดูจะเริ่มหนาขึ้นไปทุกทีอาจเป็นเพราะตอนเช้าที่หิมะยังคงสะสมมาจากตอนกลางคืนนี่เป็นความหนาวระดับที่รู้สึกว่ามือแข็งทั้งที่ผมติดฮีทกริปเสริมมากับรถและยังคงใส่ถุงมือขี่รถอีกชั้นแน่นอนว่าความหนาวและลมแรงขนาดนี้ผมต้องใช้ความอดทนกัดฟันขี่ให้ผ่านไปโดยเร็วซึ่งนั่นเป็นช่วงเวลาหนาวที่ทรมานที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ที่นี่เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่กว่าบ้านเรามากนักความหลากหลายทางเชื้อชาติและการควบคุมประชากรก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหลายครั้งที่คนบ้านเราแอบหงุดหงิดใจว่าทำไมเราไปบ้านเขาถึงยากแต่ทำไมเขามาบ้านเราถึงง่ายจัง
ซึ่งนั่นคงมีขั้นตอนหลากหลายที่ยากจะอธิบายทั้งหมดแต่ในประเทศที่มีขนาดเล็กอย่างบ้านเรากฎข้อบังคับอาจไม่ต้องมีหลากหลายมากเท่ากับบ้านเขาซึ่งการจะควบคุมให้ประชากรในบ้านเขาอยู่ในกฎระเบียบตามการปกครองของบ้านเขานั่นก็คงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ที่นี่ไม่สามารถมาได้ง่ายๆบางครั้งสเกลขนาดของประเทศก็มีความยากง่ายในการออกกฎให้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนั่นเลยทำให้จีนแผ่นดินใหญ่ยังดูเหมือนจะซ่อนอะไรไว้อีกมากที่หลายคนไม่คุ้นตา รถติดกันยาวหน้าอุโมงค์ที่จะผ่านไปยังแชงกรีล่าอากาศเริ่มอุ่นขึ้นไม่ต้องทรมานแบบในรุ่งเช้าแต่อุปสรรคนั้นกลับถูกแทนที่ด้วยการรอคอยตอนนี้ข้างหน้าอุโมงค์ที่เราเคยข้ามมานะก็ปิดอยู่คือเรากำลังจะไปถึงแชงกรีล่าอีกประมาณ60กิโลแล้วก็รถติดยาวเลยน่าจะใช้เวลาซ่อมนานมากคือจอดตรงนี้นานมากแล้วอยู่กับชาวบ้านจนชาวบ้านก็มามุงหลายรอบแล้วบางทีเขาเห็นรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยนะมาจากไทยเขาก็จะสนใจไทยกว่าอยู่ร้อนใส่เสื้อมา5ชั้นแล้วก็มาเจอร้อนๆตอนนี้ก็ใช้ได้เลยเป็นคนดังอีกแล้วมาเจอถ่ายรูปกันอีกแล้วเฮ้ยบ๊ายบายหน่อยนี่ไงพี่เขาขอถ่ายรูปด้วยวางเทียบเขาก็กินกันทั้งแก๊งเนี่ยเต็มเลยเสียนะ这个重新拍的这个เขายังอยากถ่ายอยู่อ๋อโอเคต้องการอะไรครับอ๋อมาถ่ายรูปครอบครัวเสียบายบายเด็กน้อยมาขอถ่ายรูปอาจจะเป็นช่วงเวลาการรอที่ยาวนานที่ผมก็หาอะไรทำตามริมทางไปเรื่อยตามภาษาของคนที่ออกเดินทางมาเพื่อเรียนรู้โอเคอ๋อเฮ้ก็มาขอวีแชทอีกแล้วคนที่นี่ชอบขอวีแชทมากคือเจอหน้ากันแล้วเดี๋ยววีแชทหน่อยขอวีแชทหน่อยและแล้วอุโมงค์ก็เปิดให้ผมกลับเข้าสู่แชงกรีล่าอีกครั้งซึ่งแน่นอนว่าในเวลานี้ผมมีเพื่อนอยู่ที่นี่แล้ว1คนผมแวะกลับมาหาเสียงที่เจดีใจกลางเมืองในขณะที่เธอกำลังเปิดท้ายขายกาแฟอยู่ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามาร้านกาแฟก็ต้องดื่มกาแฟผมดื่มกาแฟจากเพื่อนใหม่ทั้งที่ไม่ใช่คอกาแฟเสียงรู้จักคนที่นี่มากมายทั้งที่เธอไม่ใช่คนที่นี่นั่นอาจไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่กับมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแบบเธอสุดท้ายแล้วเสียงให้ผมเขียนป้ายของเธอให้เป็นภาษาไทยและบอกว่าถ้าคนไทยที่รู้จักเบนซ์เดินทางมาที่นี่เธอจะชงกาแฟให้ดื่มฟรีด้วยความเต็มใจนั่นเป็นทั้งหมดที่เราคุยกันในช่วงเย็นวันฮัลโหลมาฮัลโหลเบนได้ยินไหมไม่ค่อยเดี๋ยวนะสัญญาณไม่ดีเหรอเสียงเบาเสียงเบนเบาเหรออ้าวสัญญาณไม่ค่อยเบนอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยดีตรงนี้ฝนมันจะมาอ๋อเบนอยู่มณฑลอยู่นานแล้วมะแล้วมันถึงเสฉวนก่อนแล้วถึงจะเข้ามณฑลยูนานเหรอมันถึงยูนานก่อนแล้วค่อยไปเสฉวนแต่ว่าเบนเมื่อกี้ขึ้นไปเสฉวนมาแล้วก็ลงกลับมายูนานแล้วมาสอนภาษาจีนหน่อยทำไมอีเตียนแปลว่าอะไรนะนิดหน่อยอีเตียนนิดหน่อยเป็นได้ยินแล้วเคยได้ยินตั้งแต่เด็กแล้วเราลืมไงว่าอ๋อแล้วแบบบางทีเราจะบอกตัวแปลว่ามากตัวแปลว่ามากตัวแปลว่ามากอ๋อเนี่ยเป็นเจอเพื่อนเป็นคนจีนคนหนึ่งเขาชงกาแฟให้กินเราจะบอกเขาว่าอร่อยต้องพูดว่าไง
ชื่อ เฮาชื่อคืออร่อยเหรอ เฮาชื่อแปลว่าคือภาษามันจะออกแบบไม่เหมือนภาษาไทยคือใช้คำว่าอร่อยนี่คำว่าเฮาชื่อโอเคเฮาชื่อก็เฮาแปลว่าดีชื่อแปลว่ากินเขาจะใช้คำนี้ถ้าอร่อยก็จะบอกเฮาชื่อแล้วก็เลยบอกเฮาชื่อก็ได้ถ้าแบบมันดีอร่อยอย่างนี้ก็บอกเฮาชื่อเฮาชื่อถ้าคำว่าเฮาคำเดียวแปลว่าดีคือคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยคนจีนเขาไม่คุยภาษาอังกฤษเลยไงมะปวดหัวหมดแล้วเนี่ยตลกดีคือมันต้องมีคำแปลที่ในโทรศัพท์ใช่เบนก็คุยผ่านโทรศัพท์แหละนี้เขาคุยกันทางนั้นนะใช่แต่ก็เสียดายเราก็พูดไม่ค่อยได้บางทีเราก็ถามราคาตัวเสาเฉียนอะไรอย่างเงี้ยพอได้แล้วก็ตัวเสาก็ได้ตัวเสาย่อตัวเสาค่อยๆเรียนวันละคำก็ได้แล้วไม่เป็นไรเบนก็ถามก็ได้เรียนวันละคำแล้วมันก็จะได้ไปเองไม่มีคนไหนที่เกิดมาแล้วแบบว่ามันเป็นทุกเรื่องหรอกค่อยๆเรียนรู้แล้วถ้าเกิดถามจีนเนี่ยม้าก็ไม่ได้ว่าเป็นได้เยอะแต่คำง่ายๆอย่างเงี้ยมาได้ต้องไปอาบน้ำก่อนม้าโทรมาถามแค่นี้แหละได้จ้ะโอเคถ้ามีอะไรก็เลือกได้ก็ถามได้ Dictionary ภาษาจีนโอเคคนแถบนี้มันเป็นรี่เบสใจแล้วโอเคม้าแค่นี้ก่อนครับผมกลับมายังเมืองเก่าเพื่อพบเสียงอีกครั้งและดูเหมือนเสียงจะทำของฝากแฮนด์เมดมาให้กับผมเธอเป็นเพื่อนคนจีนคนแรกของผมและผมก็เป็นเพื่อนคนไทยคนแรกของเธอเราต่างก็ออกเดินทางในรูปแบบของตัวเองเธอเลือกที่จะขับรถไปเรื่อยๆเพื่อจะขายกาแฟและผมก็เลือกที่จะออกเดินทางไปเรื่อยๆเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองต่างคนต่างวิ่งอยู่ในเส้นทางความฝันของตัวเองในช่วงวัยที่หนุ่มสาวการออกเดินทางทำให้เราได้ค้นพบผู้คนที่ทั้งยังวนอยู่กับสภาวะเดิมและทั้งผู้คนที่ออกเดินทางเพราะความเชื่อบางอย่างระฆังยักษ์ถูกหมุนไปพร้อมกับผู้คนที่หลากหลายใจกลางเมืองเก่าแชงกรีล่าผมอยู่ที่นี่กับเสียงในช่วงเวลาที่เธอดูเหมือนจะสนุกกับกิจกรรมที่เธอก็น่าจะเคยได้ทำไปแล้วความสดใสร่าเริงคงเป็นทุนเดิมที่ทำให้เธอมีเพื่อนที่นี่เยอะนี่เป็นคืนสุดท้ายที่ผมจะได้เจอเสียงและไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกหรือเปล่าแต่นั่นก็เป็นเรื่องดีที่ทำให้เราจะจำกันได้ในช่วงเวลาดีๆนี่เป็นช่วงชีวิตที่ผู้คนในระหว่างทางจะมีอิทธิพลต่อความทรงจำของผมไปตลอดซึ่งมันก็มีมากซะจนผมเกือบจะลืมชื่อของหลายคนที่เคยได้ผ่านเข้ามาและมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันจนเวลาล่วงเลยไปว้าว我也不知道不知道它叫什么名字เขาไม่รู้ชื่อของน้องหมาตัวนี้ขอขึ้นไปดัดฟ้า上楼上โอเคเขาบอกว่าเจ้าของยังไม่กลับมาแต่เราขึ้นไปได้这你คือเขาพาเที่ยวแบบที่อันซีนมากเลยไปไหนครับเนี่ยโอ้โอเค吗โอเค慢一点小心โอเคคือพาขึ้นหลังคาชาวบ้านหลังคาแตกขนาดนี้นะเฮ้ยเธอจะซนไปไหมเพราะว่าเสียงน่าจะซนเกินนะโอ้เป็นมุมลับของเขา
ผมบอกเสียงว่าอยากดูวิวของที่นี่แต่ก็ไม่คิดว่าเธอจะพาขึ้นหลังคาบ้านใครตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในบทภาพยนตร์บางเรื่องที่ตัวเองเป็นคนเขียนบทร่วมไปกับผู้คนที่ได้พบกันในระหว่างทางไร้ขอบเขตมากกว่าการเดินทางที่ตัวเองเคยรู้จักถ้าคำว่าอิสระจะต้องถูกจำกัดความในภาพของบทกวีผมคิดว่าภาพเหล่านั้นก็คงไม่ห่างไปจากภาพในเวลานี้ชื่อหอ小花เสี่ยวขวัญ小花เสี่ยวขวัญ花เสี่ยวขวัญเสี่ยวขวัญ它的小小山，这是小山，这是小碗。山小山เสี่ยวซัด这是这 flower mountain， flower mountain 然后它是 night。 night let's go ว้าว เสียงจะเอาหมาไปกลับไปเลี้ยงหนาวไหมหนาวไหม它是什么苹果啊流浪边边谢谢啊谢谢这是煮红酒的水果มากับเสียงทีไรพามากินมื้อใหญ่ทุกรอบนี่ฮาวทักเจ้าของร้านพามากินชาบูเฉยเลยแต่มันไม่น่าใช่ชาบูนะมันแบบดูเป็นแบบเหมือนจิ้มหม่าล่าอะไรพวกเนี้ยน้ำจิ้มเหมือนจิ้มแจ่วเลยกับหมู3 ชั้นเสียงตั้งใจมากคุณตั้งใจมาก谢谢ขอบคุณนะครับเสีย不用谢不用谢เฮ้ยอร่อย那我朋友Hi You speak English I speak English 你走了吗？你就走了吗？我要等，我不会锁那个门，我找他们锁门。中啊，一起。哎，不用，我累死了，我要回家了，好不容易今天早下班。对啊，你要等他喝一杯再说呀，对吧？喝一杯啊。不要。我喝一杯，我得早起，明天还得上班。这咋开的？这咋开的？摁一下，然后你对。我们待会去摆鸡翅。หน้าตาเหมือนนานะเลย You look like Nana You know Nana Which Nana Anime Nana That Japanese anime Japanese anime I've seen it Really I really love Nana style 我都给你妹妹我都给你准备了一杯在那里哦But she has short hair. She short hair. I have really long hair. That's same. 你走，我在这坐一杯，帮我锁门。那你锁了门关了没？你在干嘛？我有点疯了，我明天我讲到明天早上有点崩那你溃。想不想来喝一杯？ ก็นานะเวอร์ชันจีน 你想不想来喝一杯吗？ Wine 直接。Wine mix 里面水果。เสียงเชื่อว่าการกินตีนไก่นั้นจะให้โชคลาภกับเธอนั่นทำให้ทุกครั้งที่ผมเจอเสียงก็จะเห็นแต่เธอกินตีนไก่ซึ่งความลับนี้เพื่อนของเสียงเป็นคนเล่าให้ผมฟังเป็นภาษาอังกฤษซึ่งดูเหมือนว่าในเวลานี้ผมจะสื่อสารกับเธอได้มากกว่าเสียงเพราะภาษาที่ต่อกันติดง่ายกว่าในบทสนทนาของอาหารมื้อค่ำ热红酒 is hot wine. Hot wine Yeah. Oh With a lot of materials in it. Fruits and spice. What your name You can call me Rico. Rico R-I-C-O. R-I-C-O Yeah. What's your name? Benz Benz. B. Benz. ใช้เวลาในยามค่ำคืนไปกับริโกะและเสียงดูเหมือนว่าผมจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นวันละคนถ้าได้อยู่ที่แชงกรีล่าต่อคนที่นี่ไม่มีบรรยากาศที่มองผมเป็นคนอื่นแชงกรีล่าดินแดนที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีน้ำใจในเวลานี้สำหรับผมเรื่องเล่ากับความจริงอาจไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นักในอีกหนึ่งความทรงจำของคนที่ออกเดินทางมาไกลบ้าน拜拜拜拜
I have to go. I have to get up early tomorrow. Oh, tomorrow. Okay. You guys. Okay, nice to meet you. Bye bye. Bye bye. 你问他冷吗？冷吗？来，我帮你拿着，重新来，重新来过，换 Right, right hands, right Oh, hands. right hand. Yeah, Oh, okay, yeah. sorry. sorry. Bye bye. Bye bye. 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 รุ่งเช้าณแชงกรีล่าในวันสุดท้าย อากาศหนาวจนทุกอย่างเริ่มเป็นน้ำแข็ง คือวันนี้ไม่ใช่รถเป็นแม่คันนิ้งเฉยๆนะ ต้องเรียกว่าป้าคันนิ้งคือน้ำแข็งทั้งคันเลยอะแล้วก็น่าจะสตาร์ทยากเอาเรื่องหรือเปล่านะ เทสก่อน หนาวมากติด-8เฮ้ย Honda เราไม่เคยผิดหวัง ได้ป้าคันนิ้งก็เอาผมไม่อยู่ติดแล้ว รับรองวันนี้ มือแตกหนาวมาก และแล้วก็มาถึงวันที่ผมจะต้องหันหลังให้กับแชงกรีล่าที่แห่งนี้ฝากความทรงจำไว้กับผมจนมีเรื่องให้เอากลับไปนึกถึง ผมคงจะได้คิดถึงคนที่นี่ที่ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกหรือเปล่าในโลกของการเดินทางที่เราใช้ชีวิตร่วมกันแค่ชั่วคราวมันอาจจะฟังดูเศร้าแต่บางครั้งชีวิตคนเราก็ต้องการอะไรแค่นี้เพราะสำหรับผมแล้วความทรงจำบางชนิดก็คล้ายอาหารที่ถ้ามากเกินไปจากอร่อยก็อาจกลายเป็นตรงข้ามผมเริ่มจะเคยชินในบรรยากาศแต่ไม่ถึงกับชินชา等一下啊。ได้เวลาออกรถเพื่อเดินทางไกลอีกครั้งผมมุ่งหน้ากลับสู่เส้นทางเก่าและได้วนกลับมายังเมืองต้าหลีอีกครั้งนี่คือเมืองท่องเที่ยวหลักๆของมณฑลยูนานที่ติดเทือกเขาชางซานที่มีความสูงถึง 4,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลซึ่งแน่นอนว่าที่นี่ไม่ได้ห่างจากประเทศไทยเท่าไหร่นักแต่ก็มีภูเขาที่สูงกว่าเขตบ้านเรามากนักผมวนกลับมาพร้อมกับคณะในเส้นทางกลับบ้านและเมื่อได้ที่พักแล้วแต่ละคนก็ดูเหมือนจะปวดเนื้อปวดตัวกันไม่น้อยและเสื้อผ้าที่ใส่มาก็เริ่มจะหมดกระเป๋าไปได้สักพักผมเริ่มซักผ้าในโรงแรมก่อนที่จะออกไปหาร้านนวดสักร้านเพื่อเติมพลังให้กับตัวเองกับการเดินทางที่ยังเหลืออยู่หลายคนมีเมืองต้าหลีเป็นเช็คลิสต์ในฝันที่อยากมาท่องเที่ยวที่แห่งนี้เป็นเมืองที่เจริญมากและรถราก็ค่อนข้างเยอะนั่นทำให้ผมได้ลองเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเล็กๆขี่เล่นรอบเมืองเพราะปัญหาการหาที่จอดอาจจะลดลงมากกว่ารถคันใหญ่ต้าหลีเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรน่านเจ้าซึ่งแน่นอนว่าสถานที่ที่เคยเป็นเมืองหลวงของที่ไหนมาก่อนก็มักจะดูเจริญมากกว่าที่ควรจะเป็นที่แห่งนี้เคยมีแนวคิดจากนักวิชาการว่าในอดีตอาณาจักรน่านเจ้าหรือต้าหลีนั้นน่าจะเป็นถิ่นกำเนิดของคนไทยบางกลุ่มที่เป็นบรรพบุรุษของเราในบริเวณนี้ก่อนที่จะมีโอกาสย้ายเข้ามาในเขตประเทศไทยปัจจุบันแต่นั่นก็เป็นเพียงหนึ่งทฤษฎีของเรื่องราวนี้เพราะบางครั้งหลักฐานทางโบราณคดีหลายอย่างก็เป็นตัวสื่อสารให้เราได้ตามเส้นทางของชาติพันธุ์ที่มีชื่อว่าชาวไตที่มาจากคำว่าอันไตแต่บอกตามตรงว่าผมไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายคนไทยที่นี่ในเวลานี้เลยแม้แต่น้อยปัจจุบันที่นี่คือเมืองจีนที่เจริญจนผิดหูผิดตาและภายในบริเวณเมืองโบราณต้าหลีก็กลายเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่จนเดินยังไงก็ไม่ทั่ว
บางอย่างที่แห่งนี้พยายามสื่อสารกับคนไทยอยู่ผมเริ่มได้พบเห็นภาษาไทยบ้างตามป้ายร้านของฝากหรือสถานที่ท่องเที่ยวและนี่ไม่ใช่บรรยากาศของร้านอาหารไทยตามเมืองนอกที่เรามักจะได้พบเห็นดูเหมือนว่าที่นี่จะพุ่งเป้าไปที่วัฒนธรรมไทยมากกว่าอาหารไทยที่มีอยู่หลายที่ในโลกผมเฝ้ามองผู้คนตามท้องถนนดูพฤติกรรมดูแววตารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่กลมกลืนต่างจากการไปเวียดนามหรือญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิงผู้คนจำนวนมากดูไม่สนใจกับกล้องถ่ายรูปขนาดใหญ่ที่อยู่ในมือผมทุกคนเพียงแค่ใช้ชีวิตของตัวเองไปโดยไม่ต้องมาคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องของใครและคำว่าทัวร์จีนเมื่ออยู่ในประเทศจีนแล้วก็ดูจะลงตัวกับที่นี่อย่างเหมาะเจาะไม่ห่างไปจากเจดีย์3 องค์ใจกลางเมืองผมขี่รถมาที่ทะเลสาบไห่ทะเลสาบบนที่ราบสูงที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศจีนในยามเย็นที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าความหนาวเย็นเริ่มกลับมาอีกครั้งในทิวทัศน์สีน้ำเงินเข้มที่มองออกไปตรงหน้าผมไม่รู้ว่าทำไมตัวเองต้องเดินทางมาไกลขนาดนี้และเคยคิดว่าเมื่อวันหนึ่งมาถึงมันก็คงจะมีสักกำแพงที่ทำให้เราไม่อยากไปต่อและสุดท้ายผมก็คงจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างสงบสุขแต่มันกลับเริ่มจะไม่เป็นแบบนั้นการเดินทางเริ่มผลักผมออกจากโลกความเป็นจริงผมเริ่มแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นสิ่งชั่วคราวและอะไรเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญก่อนบางครั้งคำว่าการเดินทางคือการเรียนรู้ในทางกลับกันถ้าเราเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ในทิศทางตรงกันข้ามนั่นอาจเท่ากับว่าเราหลงอยู่ในวังวนที่เป็นกับดักของชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาเองผมรู้ทั้งรู้ทุกอย่างที่พูดออกมาแต่ก็ไม่อาจต้านทานมันได้คล้ายกับความหิวที่มันเริ่มจะเป็นสัญชาตญาณดิบมากกว่าเหตุผลของชีวิตที่ควรจะมีการเดินทางที่ยาวนานเริ่มก่อสร้างคนบางคนที่ยากจะรับมือขึ้นมาผมเริ่มรู้สึกตัวเล็กลงเมื่อต้องเถียงกับตรรกะใหม่ๆของตัวเองและมันยากจะรับมือกับความต้องการที่มากขึ้นที่คอยผลักให้ผมออกจากการเป็นคนส่วนมากในทุกวันนี้ผมรู้ว่ามันฟังดูโดดเดี่ยวเมื่อต้องพูดความจริงแต่บางครั้งคนเราก็ต้องจมอยู่กับความสับสนเมื่อต้องอยู่คนเดียวเป็นเวลานานซึ่งพอแสงแดดสาดเข้ามาและภารกิจในตอนเช้าเริ่มต้นขึ้นทุกอย่างที่เคยกังวลมันก็กลับหายไปโดยไร้ความรับผิดชอบนั่นทำให้ใน1 วันผมต้องอยู่กับตัวตนและความจริงอีกหลายประเภทของตัวเองซึ่งมีแต่ตัวผมเองที่อาจรู้ดีกว่าใครๆว่าชีวิตของผมนั้นไม่ได้น่าอิจฉาเลยแม้แต่น้อยเพราะสุดท้ายมันก็เต็มไปด้วยความสับสนที่จับต้นชนปลายไม่ถูกและดูเหมือนมันจะมากขึ้นทุกวันเมื่อได้เริ่มออกเดินทางไปไกลขึ้นความหวังสุดท้ายสูญสลายไปแล้วคือน้ำมันเหลือขีดเดียวแล้วก็กระพริบละปั๊มน้ำมันก็เขาบอกว่าอีก35 กิโลถึงปั๊มน้ำมันดูป้ายมาพอมาถึงปุ๊บปั๊มปิดกลายเป็นปั๊มล้างไปจากประสบการณ์คือเราต้องไม่พลาดอยู่แล้วเพราะว่าเรามีน้ำมันสำรองรู้ใครอยู่ไหนเนี่ยคือทางด่วนนะมันก็บางทีเป็น100 โลหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเจอปั๊มน้ำมันทีแต่ตอนเนี้ยกระพริบแล้วเราก็ไม่อยากเสี่ยงไปวัดดวงกับปั๊มน้ำมันข้างหน้าขายดิลูกเติมไปก่อนสักมีได้5 ลิตรก็ดูกันว่าวิ่งไปถึงปั๊มข้างหน้าจะได้ปลอดภัยเพราะว่าทางด่วนที่เนี้ยรถวิ่งเร็วมากจอดไม่ได้จอดผิดกฎหมายมีกล้องวงจรปิดโซฮอลก็5 เต็มถังครับไปมีบัตรบูการ์ดไหมไม่มีคิดถึงประเทศไทยนะประเทศไทยไม่ค่อยมีปั๊มล้างเท่าไหร่
บนทางด่วนที่เนี่ยบางทีก็ติดป้ายว่าจะถึงปั๊มแล้วพอมาถึงปั๊บเท่านั้นแหละรู้เหลืองวันนี้ต้องวิ่ง600 กว่าโลไกลมากแล้วก็วิ่งไปได้แค่200 โลทุกยศซ่าไปบางครั้งคนเรามักจะนึกไม่ออกว่าการได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไกลๆจะรู้สึกแบบไหนหรืออาจจะน่าเบื่อจนไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมแต่สำหรับผมมันเหมือนการเปิดพอดแคสต์ในหัวที่มีทั้งตัวเองเป็นผู้จัดและเป็นแขกรับเชิญหรือบางครั้งทุกอย่างก็เงียบไปจนเป็นสมาธิผมยังไม่สามารถหาความรู้สึกนี้จากการกระทำของตัวเองในมุมไหนได้อีกนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าในช่วงเวลาเดินทางผมมักจะไม่ฟังเพลงอะไรเลยทั้งที่ตัวเองเป็นคนชอบฟังเพลงเพราะความรู้สึกที่ชอบอาจจะสูญสลายไปกับสิ่งที่เราเตรียมมาบางครั้งสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกดีทันทีมันมักจะเป็นสิ่งที่ไร้เสน่ห์สำหรับผมถูกเลี้ยงมาอย่างเขี้ยวเข็นและไม่ถูกตามใจนั่นทำให้ผมมักจะให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ที่จะตามมาทีหลังมากกว่าผลลัพธ์ที่จะได้ในปัจจุบันทันด่วนและเมื่อขี่รถมาได้กว่า600 กิโลเมตรจนฟ้ามืดค่ำผมก็เดินทางมาถึงยัง12 ปันนาสถานที่ที่ผมรอคอยจะมาถึงยังประเทศจีนในเส้นทางกลับบ้านที่พิเศษกว่าเมืองไหนๆแน่นอนว่าคำว่า12 ปันนาอาจคุ้นหูคนไทยหลายคนเพราะที่นี่เป็นถิ่นกำเนิดของคนไตลื้อที่เราอาจจะมีโอกาสได้พบบางตำราบันทึกว่าที่นี่เคยเป็นถิ่นกำเนิดของคนไทยดั้งเดิมนั่นเป็นความหมายแรกที่คนไทยหลายคนคงสนใจสถาปัตยกรรมหลายอย่างของที่นี่ที่ดูคล้ายกับบ้านเราบรรยากาศของตลาดที่ดูคล้ายกับตลาดของเมืองไทยบ่งบอกได้ว่าคนจีนก็ชอบความเป็นไทยไม่น้อยที่นี่ยังคงเป็นประเทศจีนและยังคงใช้เงินหยวนปกติบรรยากาศคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นอายของหม่าล่าซึ่งต้องบอกว่าอาหารที่เป็นหม่าล่าของประเทศจีนเป็นของดั้งเดิมที่อร่อยกว่าบ้านเราที่นำเข้ามาทำมากนักผมที่เป็นแฟนหม่าล่าอยู่แล้วจะรู้สึกว่าอาหารการกินของที่นี่เข้าท่ามากกว่าที่ไหนๆมีร้านเช่าชุดไทยในระหว่างทางทำให้เห็นนักท่องเที่ยวหลายคนใส่ชุดไทยอยู่ที่นี่หรือบางครั้งคนที่นี่ก็แต่งตัวคล้ายกับคนเหนือของบ้านเราเป็นบรรยากาศที่ผสมปนเปจนยากจะบรรยายกับเมืองชายแดนที่ติดทั้งพม่าและลาวผสมวัฒนธรรมหลากหลายเป็น12 ปันนาในทุกวันนี้นี่ยังคงเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของ12 ปันนาที่แท้จริงแล้วยังมีจุดที่ชาวบ้านอาศัยอยู่และผมอาจจะมีโอกาสได้พูดคุยภาษาไทยกันกับคนที่นี่รุ่งเช้าที่เต็มไปด้วยสายหมอกปกคลุม12 ปันนาผมออกเดินทางมายังหมู่บ้านเก่าแก่ของที่นี่ที่แห่งนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านแยงผมเดินทางเข้ามาพร้อมกับความสงสัยว่าเราจะสามารถคุยภาษาไทยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่าเรียกว่ามีเส้นมีเส้นนี่อยากชิมอยู่อ่ะครับอยากชิมอยู่จูจูsúngอยากกระsúngเอาป้าเป็นคนไตลื้อวะไตลื้อนะผมเป็นคนไตกับฝางเหมือนกันนี่นะพูดเหมือนกันพูดเนี่ยเหมือนกันฝางเหมือนกันคล้ายๆกันคือมาเปรี้ยว
buổi sáng nó khoảng sáng. นอนในเมืองครับ นอนในเมืองมาเพิ่งมาเที่ยวตรงนี้ฮะมาเช้าไปเนาะ เช้านี่ไปทำสวนตรงไหนครับป้าไปทำสวนกันเนาะไปทำสวน ไปทำสวนแปดนะอ๋อแปดยวนน้ำชาอันนี้น้ำพดกัดอันนี้น้ำจริง อันนี้น้ำจริงก็คือน้ำเปล่าน้ำจริงได้ชามจืดน้ำลาอันนี้น้ำลาน้ำลานะอันนี้น้ำลาน้ำลานี่อันนี้น้ำกัดน้ำพดได้น้ำร้อนนะอันนี้น้ำจริงมันต่างช้างเด็กขอบคุณครับถ้าเกิดเป็นคนไทยลื้อนี่จะพูดว่ายินดีนะยินดีไทยลื้อยินดีครับยินดีครับเรียกว่าชี้คนจีนนะชี้พี่กำลังจะไปทำงานกันเนาะทำสวนเนาะปลูกถั่วปลูกถั่วอันนี้ต้มเส้นอยู่เนาะเช้าเตาไฟแล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าอ่ะยายเตาไฟก็ควันมันออกมาควันออกมาเอาควันออกเมื่อนะว้าวกันพอเข้าใจป่ะพอเข้าใจป่ะไม่ง่ายเนาะคุณยายว่าวไตลื้อผมว่าวไตไทยไม่ใช่ไทยลาวนะไทยกินข้าวยังกินข้าวหรือยังกินแล้วเนาะกินเตี๋ยวไปแล้วต้มเลยนะปากก็เหมือนกันนี่นะปากเหมือนกันไตเหมือนกันนะไตเหมือนกันมาเยี่ยมแรงกี่โมงอ่ะแรง7 โมงตอนนี้7 โมงแล้วเนี่ย7 โมงแล้วก็แรง7:30หรอ7:30 7 ตาครึ่ง7 ครึ่งก็จะแลนสว่างแล้ว7 ครึ่งคนไทยมาเที่ยวที่นี่บ่อยป่ะคนไทยมาที่นี่เยอะมากมาอยู่เนาะก็ว่ากันพอเข้าใจเนาะไทยมาลาวไม่มาเราใกล้กว่าอีกนะแต่เราไม่ได้ข้ามมาแต่ไทยมาเยอะคุณลุงปีนี้อายุเท่าไหร่ครับอายุ73แข็งแรงเนาะทำงานได้อยู่สบายเลยรุ่นเท่าพ่อผมเลยรุ่นใกล้ๆพ่อผม73เดี๋ยวผมเมื่อกลับจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับไทยแล้ววันนี้อันนี้นี่แหละผมจะกลับไทยแล้วก็เลยแวะมากินข้าวก็ขี่เนาะไปเรื่อยเราก็มีมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะมอเตอร์ไซค์ที่นี่เรียกว่าอะไรขี่ไม่ได้เนาะอันน้อยคุณยายขี่ไม่ได้เรียกว่าอะไรนะฮะอันน้อยอันน้อยเล็กเท่าในขี่ไม่ได้ยายเท่าขี่ไม่ได้เล็กน้อยเนี่ยนั้นอันนี้ลูกไทยขี่มาไทยขี่มาคันมันใหญ่เนาะอันนี้ใหญ่อันนี้ขี่ไม่ได้แต่ว่าคันเล็กๆขี่ได้เนาะอันนี้ก็ดีสายตาตาบอดีผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเราก็คุยกันพอเข้าใจภาษาของไตลื้อก็คล้ายกับภาษาไทยในปัจจุบันเขาเรียกเราว่าไตซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบตามมุมมองของเขาก็คือเขาคือไตลื้อเราคือไตส่วนประเทศลาวคือไตลาวเป็นความรู้ใหม่ที่ผมได้รู้จักคนที่นี่ผมนึกถึงช่วงเวลาที่คุยกับเสียงว่าจะมาที่12 ปันนา
ซึ่งเซียงตอบผมด้วยสำเนียงจีนกลางว่าซีซวงปันนาเป็นอีกสำเนียงที่เขาใช้เรียกที่นี่ปัจจุบันมีชาวไตลื้ออยู่ที่นี่ประมาณ 33% ของจำนวนประชากรทั้งหมดที่นี่แต่ผมคิดว่าชาวจีนที่เหลือที่นี่ก็ชอบคนไทยไม่น้อยเพราะหลังจากที่เขาได้รู้ว่าผมเป็นคนไทยเขาก็เอารูปพี่บัวขาวมาโชว์ให้ผมดูอยู่หลายรอบว่าเขาเป็นแฟนมวยของพี่บัวขาวทำเอาคนไทยอย่างผมยิ้มแก้มปริผมสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เพื่อออกสำรวจ12ปันนาต่ออีกครั้งโดยไม่อยากให้หลายสิ่งหลายอย่างของที่นี่หลุดรอดสายตาผมไปได้ผมพบเห็นต้นมะพร้าวต้นกล้วยอยู่ในบริเวณนี้จนบรรยากาศดูจะคล้ายกับบ้านของตัวเองและสุดท้ายสิ่งที่ตอกย้ำความเป็นไทยของ12ปันนาก็คงจะเป็นวัดที่มีรูปแบบเดียวกับในประเทศไทยแต่อาจจะดูเป็นศิลปะของทางเหนือของบ้านเรามากกว่าซึ่งความแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นหลังจากเข้าไปในโบสถ์และได้พบกับตัวอักษรดั้งเดิมของไตลื้อกับศิลปะการปั้นพระพุทธรูปที่ดูจะไปทางพม่ามากกว่าบ้านเราเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมของเมืองชายแดนอย่างเห็นได้ชัดผมก็กลับมายังบ้านแยงอีกครั้งในช่วงเวลาบ่ายพอไร้สายหมอกปกคลุมหมู่บ้านภาพสิ่งปลูกสร้างและหลังคาเรือนก็เห็นได้ชัดว่าที่แห่งนี้ยังคงความดั้งเดิมไว้ได้มากพอควรแสงแดดสาดส่องลงมายังหมู่บ้านและวิถีชีวิตของชาวบ้านก็เริ่มสะท้อนให้เราได้พบเห็นพอดูไปแล้วก็คล้ายกับวิถีชีวิตชาวเหนือบ้านเราที่ยังคงมีวิถีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายคู่ขนานไปกับเมืองใหญ่นอกรั้วรอยยิ้มที่เห็นได้ง่ายจากคนไทยหรือคนลาวกลับมาอีกครั้งบรรยากาศแบบคนเปิดเผยที่ไม่ต้องหยั่งเชิงกันเป็นสัมผัสของความไม่เจริญที่ควรรักษาไว้เพราะบางครั้งสัมผัสในประเทศที่เจริญแล้ววิถีชีวิตของคนเหล่านั้นอาจต้องเก็บงำความรู้สึกไว้ภายในจนหลายคนในประเทศเหล่านั้นอาจมองว่าบ้านเราเป็นเมืองสวรรค์เพราะอารมณ์ที่ไม่ได้มีฟอร์มต่อกันและเปิดเผยอารมณ์ต่อกันได้ง่ายนั่นเป็นภาพของมนุษย์ที่เรียบง่ายมากไปกว่ากลุ่มของมนุษย์ที่มักจะต้องเก็บความรู้สึกไว้ภายใต้ความเจริญของสังคมซึ่งบางครั้งมันก็เริ่มห่างไกลความเป็นสัตว์ขั้นพื้นฐานไปทุกทีผมค้นพบว่าหลากหลายความเจริญในแต่ละมุมของโลกมักจะถูกสร้างให้ไปในทิศทางเดียวกันแม้จะอยู่กันคนละประเทศซึ่งสุดท้ายแล้วอารยธรรมดั้งเดิมก็มักจะค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับความเป็นมนุษย์ที่เรียบง่ายนั้นด้วยแต่ในซอกของสังคมที่ยังคงหลงเหลือวัฒนธรรมดั้งเดิมอยู่ที่แห่งนั้นมักจะทำให้เราได้เข้าถึงผู้คนที่มีอารมณ์ที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนักและเราก็มักจะมีรอยยิ้มให้กันได้แบบที่ไม่ต้องสร้างมันขึ้นมาได้เรียนรู้และค้นพบหลายอย่างในเส้นทางแผนที่ที่ดำมืดของประเทศจีนเริ่มสว่างมากขึ้นจนบางครั้งก็ลืมไปว่าได้เวลาที่จะกลับบ้านจริงๆแล้วนี่เป็นค่ำคืนสุดท้ายในประเทศจีนที่ทำให้ผมหายสงสัยว่าเราผูกพันกันยังไงการเดินทางเข้ามายังมณฑลยูนานถึงมณฑลเสฉวนบอกอะไรผมได้หลายอย่างว่าแท้จริงแล้วก่อนจะมีการขีดแบ่งเส้นของอาณาจักรให้เป็นเส้นของประเทศเรานั้นก็ล้วนเคยอยู่ร่วมกันมาก่อนอย่างแยกไม่ออกเช้าณ12ปันนากับการขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปยังด่านเชียงรุ้งเมืองชายแดนณประเทศจีนสิ้นสุดการเดินทางในประเทศจีนเพียงเท่านี้ตัดเข้าสู่ประเทศลาวเพื่อกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนมาเบอร์ 8ครับทรายครับแจกพาสปอร์ตคืนแล้วเตรียมกลับบ้านกับช่องรับพาสปอร์ตแล้วฮะกลับบ้านนะครับพี่กลับบ้านเลยกลับบ้านครับ
ยังไม่ถึงบ้านถึงลาวก่อน ครับเวียดนาม ต้องไปต่ออีกใช่ไหม ใช่ โอ้ย ต้องไปต่อแล้ว ลาวทั้งทริป เดี๋ยวพาไปดูวัฒนธรรมเวียดนามอ่ะ อ๋อวัฒนธรรมกลางคืนน่ะเหรอ พาไป พี่ เบรกเป้เที่ยวกลางคืน เอาอีกกลางวันไม่ค่อยเที่ยวนะขี่อย่างเดียว ขี่ครับขี่ อ่า โอเคขอบคุณครับ ครับไปลาวกัน แล้วก็ต่อด้วยไทย พอวันที่ทุกอย่างจะจบมันก็จบลงง่ายๆแชงกรีล่าทริปแห่งความฝันที่ใครหลายคนอยากจะเดินทางมาสัมผัสมันคงไม่ใช่เรื่องยากเกินจริงถ้าบังเอิญได้มาพบกับความทรงจำของผมที่ถูกบันทึกไว้ในการเดินทางฉบับนี้กับการเดินทางในแบบฉบับที่ไม่มีใครเหมือนเพราะเราก็ล้วนมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปในเส้นทางเอานักข่าวจีนมาพอดีฮะเราไปเที่ยวจีนเนาะเราข้ามมาฝั่งลาวเขาก็มาดักรอว่าเที่ยวเป็นยังไงบ้างจะคุยรู้เรื่องไหม都是在全程都在，基本上每天他都会直播，就是到中国这边来。ไม่รู้เรื่อง要在什么问题？我都没有收到老师的问题。เข้ามาแล้วก็คือเวลาเข้ามาก็ต้องเข้ามาเป็นคาราวานนะเพราะไม่งั้นเราก็จะผิดกฎหมายต้องให้ไกด์ต้องให้ทุกอย่างจัดการตรงนี้ให้การจะเอามอเตอร์ไซค์ข้ามไปไม่ใช่เรื่องง่ายในประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เนาะขั้นตอนเยอะแยะนิดนึงเราทำอะไรกันครับพี่ เขาสัมภาษณ์นักข่าวจีนสัมภาษณ์ว่าคนไทยทำไมชอบเที่ยวไทยชอบเที่ยวมาเที่ยวเมืองจีนครับสวัสดีครับผมเบนซ์นะครับก็มาเที่ยวจีนครั้งแรกครับคือเราอยากมานานแล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสเพราะว่าประเทศนี้เราจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ไม่ง่ายจริงๆเราก็เป็นลูกหลานคนจีนด้วยเราก็โตมากับพ่อแม่ที่เป็นคนจีนพูดภาษาจีนได้แต่เราเป็นรุ่นเจเนอเรชันหลังเราก็พูดไม่ได้ทีนี้เราก็มีความฝันว่าอยากจะเข้ามาที่นี่สักครั้งอยากมาเจอคนจีนจริงๆว่าคนจีนที่เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็โลเคชันที่เรามาเที่ยวถนนแล้วก็ภูเขาเนี่ยสวยยังไงบ้างก็ได้มาเห็นกับตาแล้วก็ประทับใจมากว่าโหแต่ละที่นี่สวยมากไปย่าติงภูเขาหิมะบอกโอ้โหตกหนาวมากแล้วก็มีความสุขมากแล้วก็ที่สำคัญคือคนจีนที่นี่น่ารักมากคือเวลาเราสื่อสารกันไม่ได้แต่เขาก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะสื่อสารกับเราบางทีจะให้เรากินจะซื้ออะไรกินเขาก็แถมให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอบอุ่นด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าหนึ่งในที่เราเป็นลูกหลานคนจีนด้วยเราก็รู้สึกภูมิใจที่ได้มาทริปนี้แล้วก็ได้มาเจอคนจีนทุกคนที่นี่ด้วยครับเส้นทางจากบ่อเต็นประเทศลาวมุ่งเข้าสู่เชียงของประเทศไทยขากลับไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่พร้อมจะไปผจญภัยแต่มันกลับมาพร้อมกับความทรงจำที่ตีไปพร้อมกับความจริงตรงหน้าผมรู้ว่าตัวเองจะลืมเรื่องเหล่านี้ไปในสักวันแต่สิ่งที่ส่งต่อมาในการเดินทางนั้นมันกลับไม่ใช่แค่เพียงความทรงจำอย่างเดียวเสมอไปผมเริ่มรับรู้ความรู้สึกที่แรงยังเหลือและทุกอย่างยังเหมือนเพิ่งเริ่มต้นกลายเป็นว่าโรคเสพติดการเดินทางกลับไม่หายไปง่ายๆเมื่อถูกใช้ยาขนาดหนักไปด้วยทริป 5,000 กิโลเมตรผมค้นพบความรู้สึกของตัวเองที่ดื้อยาอย่างเห็นได้ชัดบางความคิดก็แว่วมาว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้การเดินทางเป็นสิ่งที่ถมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็มและในเวลานี้ผมตกเป็นทาสของมันไปเรียบร้อยแล้วการได้กลับมายังประเทศไทยอีกครั้งให้ความรู้สึกสบายใจแต่นั่นก็หมายความว่าผมต้องเริ่มหายาขนาดที่แรงขึ้นไปอีกครั้งกับเส้นทางที่ผมยังคงไม่รู้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่กับการเดินทางที่ยาวนานนี้